ทำไมประเทศไทยยังไม่เปิดให้จัดการแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการอย่างถูกกฎหมายได้สักที ผมว่าการที่มีคนไทยสนใจโป๊กเกอร์มากขึ้นมันทำให้ก่อให้เกิดที่เขาเรียกว่า community building ซึ่งผมว่าเนี่ยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คนไทยเติบโตได้เร็วใน อันนี้คือเกมทักษะซึ่งเกมเนี้ยมันพัฒนาได้ไม่สิ้นสุด ซึ่งหมายความว่าตัวเลขที่เติบโตมันแสดงให้เห็นแล้วว่าแบบมีคนเข้ามาในคอมมูนิตี้เยอะขึ้นแล้วก็คนสนใจเกมกีฬาโป๊กเกอร์มากขึ้นเชื่อว่าฝันนั้นใกล้จะเป็นจริงเต็มทีแล้วโป๊กเกอร์เกมการ์ดที่มีผู้นิยมเล่นมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเนื่องจากเป็นเกมที่มีกติกาซึ่งต้องใช้ความคิดและทฤษฎีต่างๆประกอบการตัดสินใจโป๊กเกอร์จึงถูกนับเป็นกีฬาทางปัญญาชนิดหนึ่งเช่นเดียวกับกีฬาหมากรุกหมากล้อมที่ต้องอาศัยทักษะและการศึกษากลยุทธ์โดยโป๊กเกอร์ได้รับการรับรองจากสมาคมกีฬาทางปัญญานานาชาติหรือ International Mind Sports Association อย่างเป็นทางการเมื่อปี 2010 ซึ่งทำให้นักเล่นโป๊กเกอร์สามารถเรียกตัวเองว่านักกีฬาได้อย่างเต็มภาคภูมิโป๊กเกอร์จึงนับเป็นกีฬาที่ต้องอาศัยการฝึกฝนและเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอทั้งการเรียนรู้จากนักโป๊กเกอร์มืออาชีพหลักสูตรหรือเครื่องมือจำลองการเล่นต่างๆจนถูกบรรจุเป็นหลักสูตรการศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกอย่าง Waterloo University ประเทศแคนาดา UC Berkeley Harvard University Yale University ประเทศสหรัฐอเมริกาและ Trinity College Dublin ประเทศไอร์แลนด์เป็นต้นซึ่งสามารถสร้างนักกีฬาโป๊กเกอร์มืออาชีพหรือโปรโป๊กเกอร์ขึ้นในหลายประเทศทั้งยุโรปและอเมริการวมถึงยังมีการจัดการแข่งขัน World Series สุดยิ่งใหญ่ระดับโลกอย่าง World Series of Poker หรือ WSOP ซึ่งผู้ชนะจะได้รับรางวัลเป็นสร้อยข้อมือ World Series และเงินรางวัลการันตีกลับบ้านอย่างน้อย1 ล้านเหรียญนอกจากนี้ยังมีทัวร์นาเมนต์ระดับโลกที่มีค่าสมัครและเงินรางวัลมูลค่าสูงที่สุดในโลกอย่าง Triton Poker Series ที่นักกีฬามืออาชีพชาวไทยคว้าแชมป์ประวัติศาสตร์มาครองได้สำเร็จรับรางวัลไปได้สูงถึง100 ล้านบาท Hold them both out there. It is your champion, Punat Punsri here. Congratulations. และยังมีนักกีฬาไทยท่านอื่นๆที่เริ่มทำผลงานในซีรีส์นี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ยังมีทัวร์นาเมนต์อีกมากมายที่นักกีฬาโป๊กเกอร์ชาวไทยเดินทางไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันกวาดถ้วยแชมป์และรางวัลมาได้อีกหลายรายการไม่ว่าจะเป็นแชมป์จากทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอย่าง WSOP4 หรือแชมป์จากการแข่งขันฝั่งยุโรปอย่าง EPT หรือ European Poker Tour หรือแชมป์จากฝั่งอเมริกาอย่าง Series Poker Go Tour และทัวร์นาเมนต์ฝั่งเอเชียอย่าง APT หรือ Asian Poker Tour Poker Dream และ USOP หรือ U Series of Poker โดยเฉพาะในปี 2023 ที่ผ่านมานักกีฬาโป๊กเกอร์ไทยสามารถผงาดคว้าถ้วยแชมป์มาได้ถึง 25 รายการจาก 6 ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนี้และยังมีรางวัลในตำแหน่งรองลงมาอีกมากมายที่คนไทยได้ทยอยออกไปทำผลงานสร้างชื่อเสียงทั่วโลกจากกระแสความนิยมของกีฬาชนิดนี้ทำให้เกิดผู้เล่นใหม่ๆมากมายไปทั่วโลกรวมถึงในทวีปเอเชียก็เริ่มมีการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ขึ้นมาหลายรายการดึงดูดนักกีฬาโป๊กเกอร์จากทั่วทุกมุมโลกให้มาเข้าร่วมแข่งขันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวและการกีฬาให้แก่ประเทศผู้จัดเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นประเทศออสเตรเลียเกาหลีใต้ญี่ปุ่นรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศฟิลิปปินส์และประเทศเวียดนามที่มีการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์เกือบทุกเดือนรวมถึงประเทศมาเลเซียและประเทศกัมพูชาต่างก็สามารถเป็นประเทศที่จัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ได้อย่างเป็นทางการทำให้เหล่านักกีฬาโป๊กเกอร์จากประเทศไทยในทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นโปรโป๊กเกอร์ระดับมืออาชีพหรือแม้แต่นักกีฬาโป๊กเกอร์มือสมัครเล่นอีกมากมายที่มีใจรักในกีฬาชนิดนี้ต่างก็เดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ในต่างประเทศอยู่ตลอดและสามารถทำผลงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมกวาดแชมป์และรางวัลมาแล้วมากมายทำให้มีคนไทยติดอันดับ Thailand All Time Money List เพิ่มขึ้นมากในปีที่ผ่านมาและจะดีแค่ไหนหากประเทศที่มีศักยภาพในด้านการท่องเที่ยวอย่างประเทศไทยจะสามารถจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์กีฬาโป๊กเกอร์ได้เองเหมือนกับในหลายๆประเทศ
ที่กระแสกีฬาโป๊กเกอร์กำลังเติบโตและเป็นที่นิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศไทยมีผู้ที่สนใจกีฬาโป๊กเกอร์มากขึ้นอย่างรวดเร็วมีคอมมูนิตี้ที่เติบโตแบบไม่หยุดยัง้งรวมถึงมีนักกีฬาโป๊กเกอร์มืออาชีพเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆถึงเวลาแล้วหรือยังที่ประเทศไทยจะกลายเป็นสมรภูมิแห่งใหม่ของการแข่งขันกีฬาโป๊กเกอร์ระดับนานาชาติดึงดูดนักกีฬาตัวจริงแห่งวงการจากทุกมุมโลกเดินทางสู่ประเทศไทยเพื่อเปิดศักราชใหม่ของเกมกลยุทธ์ที่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวดึงรายได้สู่ธุรกิจท้องถิ่นกระตุ้นการเดินทางภายในประเทศและระหว่างประเทศอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและกีฬาก่อเกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยให้ดียิ่งขึ้นถึงเวลาของพวกเราชาวไทยแล้วหรือยังทุกคนครับก็นั่นน่าจะเป็นคำถามหลักที่พวกเราจะใช้เวลาในช่วงนี้พูดคุยกันอย่างจริงจังแต่ไม่ต้องกลัวฮะมันจะไม่ซีเรียสฮะมันจะเป็นเรื่องที่สนุกสนานแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าใครก็ตามที่มานั่งอยู่ที่นี่รวมถึงเปิดชมการถ่ายทอดสดอยู่ตอนนี้ทางบ้านด้วยเนี่ยแปลว่านี่คือเรื่องที่พวกคุณสนใจแน่นะฮะคือทำไมประเทศไทยยังไม่เปิดให้จัดการแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการอย่างถูกกฎหมายได้สักทีทั้งที่ผมเคยมีโอกาสได้เข้าไปดูรายละเอียดในเชิงกฎหมายนะ ซึ่งที่ได้มีโอกาสเข้าไปดูก็เพราะว่าได้เข้ามาอยู่ในคอมมูนิตี้ของเทน่าตักนี่แหละนะฮะก็พบว่าแม้ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วในทางกฎหมายเนี่ยโป๊กเกอร์เนี่ยอยู่ในเลเวลเดียวกันกับสนุกเกอร์ฮะก็คือจริงๆแล้วถ้าจัดว่าโป๊กเกอร์เป็นการพนันเนี่ยก็คือเป็นการพนันเลเวลเดียวกันกับสนุกเกอร์เขาเรียกว่าการพนันประเภทขอซึ่งคือขอไข่นะฮะไม่ใช่ว่าขอเล่นนะฮะขอไข่มีกอไก่แล้วก็มีขอไข่ก็แปลว่าซึ่งจริงก็แปลว่าขอเหมือนกันแหละเพราะว่ามันแปลว่าคุณสามารถขออนุญาตจัดได้เพียงแต่ว่าคุณต้องตั้งเป็นสมาคมเหมือนกับเวลาเราไปเล่นสนุกอ่ะเราจะเห็นว่าโต๊ะสนุกทุกโต๊ะอ่ะมันต้องมีป้ายว่าเป็นสมาคมอะไรสักอย่างแล้วที่นั่นก็จะมีโต๊ะสนุกใช่ไหมฮะมันจึงแปลว่าจริงๆมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมเลยนะฮะมันไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เพียงแต่ว่าแน่นอนอะไรก็ตามที่มันมีไพ่อยู่ในมือมันมีไพ่เกี่ยวข้องอ่ะมันอดทำให้ภาพลักษณ์มันดูเป็นการพนันไปด้วยไม่ได้นะฮะมันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลากันหน่อยแล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะใกล้แล้วความจริงมันน่าจะใกล้แล้วนะครับคือถ้าเรามองใบหน้าซึ่งกันและกันนะมองไปรอบๆตัวตอนนี้มันเป็นเรื่องน่าแปลกใจมากคือจริงๆเราน่าคุ้นกันมากเลยนะครับเราเห็นกันบ่อยมากแต่ส่วนใหญ่เราจะไปเห็นกันตามทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ทั้งหลายซึ่งเราต้องไปเจอกันที่ต่างประเทศนะฮะเราไปเจอกันที่เวียดนามบางคนที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิตแต่ว่าไปทำความรู้จักกันที่เวียดนามที่มาเลเซียที่ไต้หวันที่เกาหลีซึ่งพอได้ทำความรู้จักแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วมันเป็นคอมมูนิตี้ที่น่าสนใจมากนะฮะมีผู้คนหลากหลายอาชีพมากที่มาสนุกกับการเล่นกีฬาโป๊กเกอร์แล้วก็จนมันเกิดคำหนึ่งว้าวขึ้นมาในหัวของผมเองอะฮะว่าPoker is a new golf อ่ะคือเราเคยได้ยินคำว่าเวลาไปเล่นกอล์ฟอ่ะมันไม่ใช่แค่เล่นกีฬามันเป็นการพูดคุยธุรกิจมันเป็นการเน็ตเวิร์กิ่งมันเป็นการทำความรู้จักซึ่งอาจจะต่อยอดไปสู่อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานของเราในอนาคตได้ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าโป๊กเกอร์ก็เป็นเช่นนั้นนะฮะการนั่งเล่นโป๊กเกอร์การอยู่บนโต๊ะโป๊กเกอร์กันบางทีเราพูดคุยต่อยอดการเน็ตเวิร์กิ่งกันไปด้วยแล้วผมเชื่อว่าหลายๆเคสหลายๆธุรกิจหลายๆโอกาสมันก็เกิดขึ้นบนโต๊ะโป๊กเกอร์เช่นเดียวกันมันเลยน่าเสียดายที่มันต้องไปเกิดขึ้นในต่างประเทศเพราะว่าเราจัดแข่งในเมืองไทยไม่ได้นะฮะดังนั้นวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้แหละครับและเดี๋ยวนอกจากจะมีผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์เรื่องนี้มานั่งพูดคุยกับเราบนเวทีนะฮะเรายังจะเปิดโอกาสให้กับทุกท่านที่นี่นะครับสามารถร่วมพูดคุยได้นะครับในช่วงท้ายนะฮะจะมีช่วง Q&A สามารถเตรียมคำถามนึกไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านได้ร่วมซักถามบรรดาโปรและผู้มีประสบการณ์ด้านโป๊กเกอร์บนเวทีนี้
จริงๆคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถร่วมพูดคุยได้นะฮะสามารถส่งคำถามเข้ามาในช่องคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของเราก็จะส่งคำถามขึ้นมาบนเวทีด้วยเอาละครับเพื่อให้การพูดคุยนี้ได้เริ่มต้นขึ้นนะฮะวันนี้แขกรับเชิญของเราบนเวทีนะครับจะมีทั้งโปรโป๊กเกอร์ชาวไทยที่ทำเงินอันดับหนึ่งนะฮะในอันดับทำเงินสูงสุดตลอดการของไทยเนี่ยทั้งอันดับ1และอันดับ2แล้วก็ยังมีผู้ที่ผมไม่แน่ใจว่าเขายอมให้ผมเรียกเขาว่าโปรหรือเปล่านะฮะแต่ว่าผมเจอเขาบนโต๊ะโป๊กเกอร์บ่อยมากนะฮะแต่คนนี้ถนัดที่จะตระเวนเล่นนอกจากจะในทัวร์นาเมนต์แล้วเนี่ยชอบไปเล่นในโป๊กเกอร์คลับในประเทศต่างๆซึ่งบางทีเขาก็จัดทัวร์นาเมนต์ย่อยเป็นแบบเดลี่ทัวร์นาเมนต์ซึ่งก็จะได้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็เขาทำงานในแวดวงสื่อด้วยดังนั้นทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันบนนี้นะครับขอเชิญแขกรับเชิญผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับเริ่มจากโปรปุณณัฐปุณศรีครับอันดับ1 Thailand All Time Money List ครับท่านต่อมานะครับสวัสดีครับปุณณัฐครับเชิญเลยครับท่านต่อมาก็เป็น Second Thailand All Time Money List ครับเป็นโปรที่ตอนนี้เราเห็นบนหน้าสื่อบ่อยมากแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่พวกเราติดตามชมกันเยอะมากนะครับโปรเต็นครับขอเชิญเลยครับเรียกได้ว่าเป็นโปรที่เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ทำให้เราเข้าใจโป๊กเกอร์ง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะฮะและอีกท่านหนึ่งที่ผมถึงเมื่อสักครู่นะครับนอกจากจะเป็นสื่อมวลชนแล้วเรียกว่าเป็นนักตระเวนแข่งโป๊กเกอร์อีกคนหนึ่งนะฮะคุณเอมนพพัฒน์จักรนะครับจากรายการเอมอาวครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคจริงๆเวลานั่งกันแบบนี้มันเหมือนถ้ามีโต๊ะโป๊กเกอร์อยู่ตรงกลางเนี่ยนะฮะก็เริ่มเล่นได้เลยนะฮะแต่ถ้าเพื่อนร่วมโต๊ะผมหน้าตาแบบนี้ผมจะเลิกเล่นทันทีนะฮะผมรู้สึกว่าผมนึกเหมือนคุณแม็กอะครับผมไม่ควรร่วมโต๊ะนี้อยู่นะครับโอกาสชนะเหลือน้อยเหลือเกินแต่อย่างไรก็ตามก็วันนี้แค่นั่งพูดคุยก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับเมื่อกี้ผมได้เกริ่นไปแล้ววันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันก็คงเป็นเรื่องของโป๊กเกอร์เรื่องของความเป็นกีฬาเรื่องของโอกาสที่ประเทศไทยจะได้จัดแข่งทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ผลที่มันจะตามมาว่าถ้าเราได้จัดแข่งแล้วมันจะเกิดผลดีผลไม่ดีอย่างไรบ้างนะครับผมเริ่มที่ปุณณัฐก่อนก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าปุณณัฐเนี่ยเดินทางแข่งโป๊กเกอร์มาค่อนข้างเยอะนะครับสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างในคอมมูนิตี้โป๊กเกอร์ทั้งในเมืองไทยแล้วก็เอาในระดับเอเชียหรือในระดับโลกก็ตามครับคือจริงๆผมว่าการพัฒนาของสังคมโป๊กเกอร์ในไทยนี้พัฒนาค่อนข้างมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้เห็นได้ชัดจากจำนวนนักกีฬาโป๊กเกอร์ไทยที่ไปเล่นในระดับเอเชียในซีรีส์ในยุโรปหรือว่าใน World Series ที่ผ่านมาที่ป่าก็ได้มีโอกาสที่ไปซึ่งผมก็มองว่าอันนี้เป็นปีแรกที่คนไทยได้ไปเล่นครั้งแรกค่อนข้างเยอะแล้วก็เวลาไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือเวลาที่เต้นที่เข้าชิงที่มีโอกาสได้เบรสเลตอันแรกของไทยเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่มีกองเชียร์ไทยเชียร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนผมว่าอีกอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือว่าเวลามันมีพวกสตรีมมิ่งของทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติไม่ว่าจะเป็น Brighton APT อะไรเงี้ยจำนวนคนดูที่มาจากประเทศไทยนี้ส่วนใหญ่จะติดท็อปเลยถึงขนาดแบบไบรตันที่เป็นซีรีส์ที่มีคนเล่นหลากหลายชาติมากว่าจะเป็นฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาแต่คนไทยก็แบบท็อป2ท็อป3เกือบทุกซีรีส์ไม่ว่าคนไทยจะเข้ารอบชิงหรือไม่เข้าก็แสดงให้เห็นถึงว่าแบบมันมีinterest ในนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมพอจะบอกได้ไหมครับว่าทำไมคนคือผมก็สังเกตเหมือนกันเพราะว่าผมเองเนี่ยเพิ่งเริ่มไปแข่งทัวร์นาเมนต์แบบOfficial เนี่ยเป็นครั้งแรกก็เมื่อปี2ปีนี้เองแล้วก็เพราะว่าหลายคนไทยหลายคนที่ไปแข่งเนี่ยผมก็ถามว่าเขาเริ่มเล่นนานหรือยังบางคนบอกเพิ่งเริ่มเล่นช่วงโควิดแล้วก็เก่งเลยคือศึกษาทันทีแล้วก็หาข้อมูลทันทีแล้วก็สามารถแบบไปเข้าเล่นในทัวร์นาเมนต์ได้เลยอะไรที่ทำให้คนไทยสนใจเรื่องโป๊กเกอร์ได้รวดเร็วและพัฒนาเร็วมันมีลักษณะอะไรของคนไทยเป็นพิเศษหรือเปล่ามันมีเสน่ห์ของกีฬาของการเล่นโป๊กเกอร์อยู่แล้วในเรื่องของสกิลเซ็ตที่ทำให้คนคนหนึ่งเล่นโป๊กเกอร์ที่เก่งมันไม่ใช่เป็นเหมือนสกิลกีฬาเดียวครับมันเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องสถิติเรื่องการคุมอารมณ์เรื่องการซึ่งคนไทยเก่งเพราะเราต้องวิเคราะห์ทุกวันที่1และ16อันนั้นก็ด้วยครับแต่ผมว่าสมัยนี้แบบเหมือนมันมีแพลตฟอร์มในการเรียนรู้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบโซเวอร์หรือว่าคอร์สเรียนที่อาจจะมี language barrier นึงเพราะส่วนใหญ่คอร์สเรียนที่ดีมันเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมว่าการที่มีคนไทยสนใจโป๊กเกอร์มากขึ้นมันทำให้ก่อให้เกิดที่เขาเรียกว่า community building ก็คือว่าต่างคนต่างเอาสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้แล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าเนี่ยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้คนไทยเติบโตได้เร็วในมวลสมมติว่าจะเป็นมือใหม่ก็ตามอะไรเงี้ยครับ
งั้นผมถามคำถามเดียวกันกับโปรเตนเลยฮะสังเกตเห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในคอมมูนิตี้โป๊กเกอร์ของไทยบ้างครับเมื่อกี้พี่ปุณณัฐตอบภาพใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวผมอาจจะตอบภาพเล็กบ้างครับภาพเล็กไม่ว่าจะเป็นคอมมูนิตี้แบบ global ที่เราเจอกันนะครับตัวเลขของการสมัคร main event นะครับเติบโตขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ที่ผมแบบอยู่ในวงการยุคแบบ7 ปีที่แล้วอะครับตัวเลข main event อยู่ที่แบบ300คน500คนอย่างถ้วยที่ผมชนะมาแบบ300คนแต่ถ้วยที่พี่ปุณณัฐชนะมาครับหลักพันคนด้วยซ้ำซึ่งหมายความว่าตัวเลขที่เติบโตมันแสดงให้เห็นแล้วว่าแบบตลาดไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือตลาดต่างประเทศนะครับมีคนเข้ามาในคอมมูนิตี้เยอะขึ้นแล้วก็คนสนใจเกมกีฬาโป๊กเกอร์มากขึ้นครับซึ่งสมมติเอาในช่องคุณเต็นเองเนี้ยที่ทำคอนเทนต์แชร์ประสบการณ์อยู่อย่างเงี้ยฮะมีฟีดแบ็กที่เข้ามาอย่างไรบ้างความสนใจของคนไทยในเรื่องโป๊กเกอร์นี่มันเป็นในทิศทางไหนอะเป็นในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับหลายๆคนที่เข้ามาดูอะครับก็อาจจะแบบยังงงอยู่เลยว่าอันเนี้ยคือเกมไพ่อะไรก็มีหลายๆคนมาคอมเมนต์ไพ่แบบอะไรเล่นยังไงเพหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยเหมือนเป็นการช่วยผลักดันคอมมูนิตี้ด้วยครับเพราะเรามองไปถึงภาพที่ว่าถ้าประเทศไทยจัดได้ถูกกฎหมายครับผมว่าหลายๆคนที่เป็นคนไทยนะน่าจะสนใจกีฬานี้มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นประเทศไต้หวันหรือฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยครับพอเขาจัดทัวร์นาเมนต์ทีนึงคนแบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศหรือคนต่างประเทศครับเพราะฉะนั้นก็ยังตอบคำเดิมว่าสังคมของโป๊กเกอร์ในช่วงนี้เติบโตขึ้นมากๆครับด้วยความที่อย่างที่พี่ปนัทบอกว่าเกมมีเรียกว่ามีเซจี้มีหลายๆอย่างให้คิดครับไม่ใช่แค่แบบเสียงดวงครับบ้างเอมนี่อาจจะมาในฐานะคนที่อาจจะเคยใช้ชีวิตในต่างประเทศใช่ไหมฮะเคยไปเรียนแล้วก็ได้มีโอกาสอยู่ในประเทศที่โป๊กเกอร์มันถูกกฎหมายสามารถไปแข่งได้บ่อยอันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับความตื่นตัวในคอมมูนิตี้โป๊กเกอร์ในไทยนี่เป็นยังไงบ้างครับความจริงขอเล่าก่อนว่าอย่างอันนี้เล่าที่เอ็มเล่นนิดนึงเพื่อให้อยากให้แบบเข้าถึงคนส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าอย่างมองมาในเวทีนี้ก็แบบโหโปรมากแบบพี่ปุณณัฐพี่เต้นไกลตัวเราอะไม่มีวันที่เราจะไปสู้เขาได้หรอกพูดตามตรงเหมือนบายอินก็แบบโหไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ความจริงพอเรามาศึกษาแล้วมาเล่นจริงๆเฮ้ยมันได้นี่หว่าคือเล่าว่าคือเอ็มมาชอบแบบเป็นนักข่าวใช่ไหมฮะก็จะเดินทางไปต่างประเทศบ่อยแล้วเมื่อก่อนสมมติไปทำงาน5 วันก็แบบไปปารีสไปลอนดอนไปสต็อกโฮล์มเงี้ยก็จะแวะไปวันหนึ่งเพื่อไปเล่นดูอะไรเงี้ยฮะซึ่งหลังๆก็จะเริ่มแบบไป5 วันเริ่มเล่น4 วันแล้วทำงานวันเดียว เริ่มเปลี่ยนแต่จะบอกว่าความจริงอันนี้จะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันใกล้ตัวมากแล้วมันสามารถเล่นได้คือตามกฎที่โปสอนมาเลยอะแบงค์โรก็คือ1 buy in ก็ไม่ควรเกินแบบสมมติเรามีงบแข่งสักประมาณ 100,000 มันก็ควรหาร100ก็คือประมาณ 1,000 ถูกป่ะฮะซึ่งอย่างที่ไปเล่นเนี่ยอย่างที่ไทเปเนี่ยมันก็ประมาณ 1,500ซึ่งมันก็อยู่ในเรนจ์ราคาที่แบบเฮ้ยเราเล่นได้100 ครั้งอ่ะเล่นได้100 ครั้งจนแบบคือพูดตามตรงถ้าเกิดเล่น100 ครั้งแล้วไม่ ITM เลยก็ควรเปลี่ยนอาชีพนิดนึงนะ มัน100 ครั้งใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นแล้วมันแบบสามารถสังเกตตัวเองได้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วตัวเองเนี่ยเล่นทัวร์นาเมนต์มาประมาณ2 ปีแต่ไปโชคดีที่ไทเปเมื่อตอนต้นปีที่แบบไปฮิตได้ที่4ไปรันดีแล้วก็คือเล่าตัวเลขนิดนึงแล้วกันว่าพอมันได้ประมาณ 200,000 เนี่ยมันก็เลยแบบมันก็เลยมีแบงค์โรเรามันก็อ้วนขึ้นมาทันทีใช่แต่ที่เล่าแบ็คกราวด์เนี่ยเป็นเพราะว่าอยากให้คนที่ดูทางบ้านเนี่ยอยากมั่นใจได้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ไกลตัวมันไม่ได้เป็นอะไรที่แบบโอ้แบบหรือคนข้างๆนะสมมติว่ามีแฟนไปเล่นน่ะไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยมันจะต้องเสียเงินเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยบางทีเวลาไปแข่งมันแบบแค่พันแม้กระทั่งที่ลอนดอนปารีสเนี่ยมันก็จะมีทัวร์ที่เขาเรียกว่าโลคอลแบบว่า50 ปอนด์60 ปอนด์อะไรเงี้ยเพราะว่าคนที่นั่นเขาจะมองว่านี่คือเอนเตอร์เทนเมนต์อย่างหนึ่งคือโป๊กเกอร์เนี่ยมันก็เท่ากับเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตถูกไหมฮะเวลาเราไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบเราซื้อความบันเทิง3-4 ชั่วโมงราคาเท่ากันเลยซื้อโป๊กเกอร์ซื้อใบอิน 1,500 คุณอยู่กับมันได้6 ชั่วโมงเลยนะแล้วอันนี้คือเป็นสิ่งที่เราก็รู้สึกว่าเนี่ยคือมันใกล้ตัวเราแล้วยิ่งเล่นอันนี้ย้ำว่ายิ่งเล่นเรารู้สึกว่าพัฒนาตัวเองด้วยเพราะว่าโป๊กเกอร์มันแบบบางแฮนด์ผมว่าโปจะรู้ดีเล่นดีมากๆเลยเล่นดีมากๆมา4 ชั่วโมงแต่สมาธิหลุดแบบวินาทีเดียวจบเลยเราก็ต้องกลับมานั่งคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยเราสมาธิเสียตรงไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอเจาะเรื่องการไปแข่งตามโป๊กเกอร์รูมหรือโป๊กเกอร์คลับของเอมนิดหนึ่งเพราะอันนี้ผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่มีประสบการณ์หลายคนเนี่ยที่อาจจะ
เห็นคลิปเวลาพี่ๆเขาไปแข่งตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆแล้วอาจจะรู้สึกว่าแปลว่าฉันต้องรอให้มีทัวร์นาเมนต์ก่อนฉันถึงจะไปแข่งได้ใช่หรือไม่แต่ว่าผมเองก็เรียนรู้จากเอมนะเพราะว่าของเอมนี่เป็นอีกแบบหนึ่งเขาไปแล้วก็เขาไปที่โป๊กเกอร์คลับหรือโป๊กเกอร์รูมแล้วก็ไม่ต้องรอให้มันมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ไปลงเพราะว่าบางที่มันคือมีแข่งทุกวันเลยเป็นทัวร์นาเมนต์สั้นๆอันนี้ลองมันเริ่มยังไงแล้วมันเริ่มมันเล่นง่ายเล่นยากยังไงความจริงต้องบอกว่าทั่วโลกเนี่ยเมืองที่เป็นเมืองแบบภาษาอังกฤษคือ major city อ่ะมันมีโป๊กเกอร์รูมอยู่ทุกเมืองอยู่แล้วแบบคุณลองนึกได้เลยว่าเมืองที่เราอยากไปเที่ยวอ่ะซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคาสิโนด้วย อยู่ดีๆก็เป็นห้องหนึ่งกลางเมืองที่ใช้เล่นโป๊กเกอร์อย่างเดียวแบบเมืองอยากไปเที่ยวแบบโตเกียวโซลอนดอนปารีสอะไรเงี้ยมีหมดฝั่งอเมริกาใต้ฝั่งอเมริกาทุกที่มีหมดอยู่แล้วนะฮะแล้วทุกเมืองอ่ะเขาก็จะมีแบบเดลี่ทัวร์นาเมนต์ที่ราคามันก็ที่เอ็มเคยเล่นถูกที่สุดเลยนะ600 บาทก็มีอันนี้ที่ฮอยอาน่า600 บาทก็มีซึ่งเราคิดอย่างที่บอกว่าเฮ้ย600 บาทมันก็เหมือนการซื้อความสุขไป6 ชั่วโมงของเราอะไรเงี้ยอันนี้ย้ำอีกรอบว่าเล่าให้กับคนที่แบบอยู่ในบัดเจ็ตประมาณเราว่าสบายใจได้นะฮะแล้วมันก็จะมีอย่างที่ลอนดอนเนี่ยมันก็จะประมาณ40 ปอนด์จนถึงประมาณ100 ปอนด์มันก็จะมีแข่งแบบหลายๆประเภทอย่างวันจันทร์เขาก็อาจจะเป็นแบบวินเดอร์บัตทอนอะไรเงี้ยวันอังคารก็เป็นแบบ no limit hold'em วันพุธก็อาจจะเป็นแบบ PLO อะไรเงี้ยฮะซึ่งสามารถเข้าไปดูที่แอปได้มันจะมี Poker Atlas แล้วก็เซิร์ชดูหรือจริงๆเวลาจะไปเที่ยวที่เมืองไหนก็เซิร์ชชื่อเมืองนั้นแล้วก็เนี่ยลอนดอนโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ก็เด้งมาเลยแล้วก็เรียกเอาซึ่ง walk in ได้เลยใช่ไหมฮะต้องเป็นสมาชิกต้องอะไรไหมส่วนใหญ่แล้วต้องเป็นสมาชิกแต่ว่ามันใช้แค่พาสปอร์ตก็คือ walk in ไปสมัครสมาชิกแล้วก็ลงแข่งได้เลยใช่ฮะใช่แล้วก็สบายมากก็คือซื้อตั๋วตรงนั้นแล้วก็ได้เลยฮะไม่ต้องเกรงแล้วก็ทุกที่ความจริงอันนี้แบบว่าลึกไปอีกนะว่าไปเล่นโป๊กเกอร์แต่ละโต๊ะแต่ละเมืองเนี่ยเราจะได้ศึกษาคนในแต่ละผู้คนผมว่าพี่ๆก็เป็นกันเนาะอย่างนี้เวลาไปเล่นที่ลอนดอนก็จะแบบเจนเทลแมนมากแบบบางทีเรสเราเงี้ยเวลาชนะแทบจะต้องอโพโลจีเราอะแบบขอโทษนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ผมรับประทานท่านในพอดนี้อะไรอย่างเงี้ยแหละฮะผู้ดีมากอะไรเงี้ยฮะหรือว่าเนี่ยขำๆนะเคยไปเล่นที่ปารีสคือปารีสคนมันก็จะแบบขี้แซวขี้เล่นนะบอกว่ามันถามว่ามาจากไหนเงี้ยไทยแลนด์ปุ๊บมันก็เรียกเลยมันเรียกผมเลดี้บอยทั้งคืนอ่ะซอฟต์พาวเวอร์จริงๆฮะพอไทยแลนด์ปุ๊บนึกถึงเลดี้บอยเลยโอเคเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแต่ว่าในทางหนึ่งแล้วก็เฮ้ยมันก็สนุกดีนะได้คุยกับคนอะไรเงี้ยฮะกลับมาที่โปรเตนบ้างครับโปรเตนนี่คงสายแบบแข่งตามทัวร์นาเมนต์มากกว่าที่จะเป็นเล่นพวกเดลี่ทัวร์นาเมนต์แบบคุณเอมนะฮะในฐานะที่เป็นนักกีฬาไทยไปอยู่ท่ามกลางนักกีฬานานาชาติเนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะว่านักกีฬาไทยในสายตาของนักโป๊กเกอร์ชาติอื่นเนี่ยเขามองเรายังไงสมมุติถ้าเป็นแข่งตะกร้ออย่างเงี้ยนักกีฬาไทยเขาแข่งเขาคงกลัวเราหมดแหละนะอย่างโป๊กเกอร์ที่เป็นยังไงบ้างครับครับต้องตอบว่านักกีฬาไทยที่ไปแข่งนะครับในยุคแรกๆอ่ะผมค่อนข้างคิดว่าหลายคนจะดูถูกเรานะเพราะว่าเราอ่ะยังมีคนที่ไปแข่งน้อยแล้วก็พอหลายๆคนมองคิดว่าเฮ้ยคนนี้น่าจะเล่นไม่เป็นประเทศแบบนี้ไม่เคยเห็นมีใครที่เก่งเลยโผล่ขึ้นมาป๊อปอัพเลยจนพอเราเริ่มทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับผมว่าอย่างพี่บุญนัทเงี้ยหลายๆคนก็เริ่มยอมรับแล้วไม่ว่าจะเป็นแบบคนในเอเชียหรือคนฝั่งอเมริกายุโรปด้วยซ้ำเพราะว่าพี่บุญนัทก็เล่นในฐานะเพลเยอร์ปกติไม่ได้แล้วครับเพราะว่าต้องเล่นในฐานะโปรบางครั้งที่เขาจะมีแบ่งสายกันเล่นน่ะพี่บุญนัทก็อยู่ในฐานะโปรแหละครับซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยในยุคแรกกับยุคนี้ต่างกันมากยุคแรกๆนี่คือเรียกได้ว่าเต็ม10ผมคิดว่าเขาดูถูกเรา10เลยแหละใช่แต่เวลาเราอยู่บนโต๊ะแล้วเขาดูถูกเราเนี่ยเราจะโดนอะไรบ้างครับอยู่ที่เคสครับบางเคสเขาก็แบบมองด้วยสายตาพยายามเพชเชอร์แบบสีหน้าท่าทางเรารู้แต่ว่าพอช่วงหลังอะครับผมเห็นหลายๆคนที่ช็อตที่คนไทยเข้าไปเยอะขึ้นอ่ะผมว่าหลายๆคน respect คนไทยมากขึ้นนะครับพอเริ่มแบบมีผลงานเริ่มมี in the money คนไทยเริ่มสร้างชื่อเสียงกลายเป็นว่าหลายๆคนกลัวคนไทยครับโดยเฉพาะไอ้พวกติดแบตเทหน้าตักเข้าไปเนี่ย มันเริ่มมีความเหมือนเป็นทีม F1 อะไรสักอย่างหนึ่งทำนองนั้นไหมฮะน่าจะประมาณนั้นครับมีบ้างใช่ไหมคุณนั่นแหละฮะเคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างนี้ไหมฮะเขามองนักกีฬาโป๊กเกอร์ไทยยังไงบ้างคือผมว่ามันอาจจะไม่ใช่การดูถูกหรอกครับแต่ว่าด้วยความที่โป๊กเกอร์มันเดเวลอปเร็วกว่าจาก
ว่าจะที่อเมริกาที่อังกฤษดังนั้นผู้เล่นในเอเชียส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยจะเป็นมือใหม่ proportion มือใหม่จะมากกว่าโปรถูกไหมครับแต่ว่าผมว่าในเรื่องของการมองต่างชาติฝรั่งเขาอาจจะเป็นผู้เล่นที่ theory base มากกว่าดังนั้นเวลาเขามองผู้เล่นในเอเชียเขาด้วยความที่ resource ในการเรียนรู้เราต่างเนี่ยเขาอาจจะมองว่าผู้เล่นเอเชียเป็นพวกที่เล่นโดยใช้พวกเป็นสัญชาตญาณ instinctive มากกว่า จำภาพเราจากพวกหนังโจซิงฉืออะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ด้วย นึกว่าเราจะเป็นอย่างนั้นกันหมดใช่ไหมฮะ ก็คนเอเชียโดยเฉลี่ยจะ unpredictable กว่าอะไรเงี้ยแล้วก็สไตล์อาจจะ unique กว่าดังนั้นอาจจะจับทางยากสำหรับฝรั่งบางคน โดยเฉลี่ยผมว่าตอนนี้ทางเอเชียว่าในหลาย ๆ ประเทศก็ produce poker players ที่ค่อนข้าง competitive ในซีรีส์ระดับโลกค่อนข้างเยอะขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าก็ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาก็มีการยอมรับมากขึ้นจากผู้เล่นต่างชาติอะไรเงี้ยครับ ครับก็ย้ำอีกทีนะฮะใครมีคำถามเนี่ยเดี๋ยวสามารถเตรียมเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันได้รวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับคราวนี้เราคงจะค่อยๆขยับเข้ามาถึงเรื่องหลักที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเราอยากให้การแข่งขันโป๊กเกอร์มันถูกกฎหมายในประเทศไทยและเราค่อนข้างเชื่อนะผมว่าเราคิดเห็นตรงกันในเรื่องนี้ว่าจริงๆในเชิงโลเคชันเนี่ยในเชิงยุทธศาสตร์ในประเทศไทยที่เปรียบมากอะไม่ว่าจะแข่งอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะกีฬาชนิดไหนก็ตาม และโดยเฉพาะโป๊กเกอร์เนี่ยมันเหมาะมากอ่ะเพราะว่ามันเป็นกีฬากึ่งความบันเทิงนิดๆด้วยเนี่ยมันก็เหมาะกับประเทศอย่างเราในมุมมองของเริ่มที่ปุณณัทก่อนก็แล้วกันฮะคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเกิดทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์ขึ้นในประเทศไทยจริงๆเนี่ยประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับเนี่ยมันมีมุมไหนบ้างครับคือผมว่าต้องอธิบายก่อนผมว่าถ้าเกิดเฟสแรกในการที่มันถูกลีกอะไรได้คือเอาซีรีส์ที่ถูกเป็นที่ยอมรับต่างประเทศมาจัดในไทยก็คือเป็นการที่เอา regulated series เนี่ยมาจัดเหมือนเรา F1 เข้ามาแข่งในบ้านเราให้ได้อะไรอย่าง ถูกครับ เงี้ยนะ ซึ่งจริงๆผมว่าเรื่องของ benefit มีค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ create job มันจะมีการสร้างอาชีพหลายๆอาชีพอย่างเงี้ยรวมถึงพวกเศรษฐกิจในเชิงของการท่องเที่ยวนี่ก็มากขึ้นเพราะส่วนใหญ่นักโป๊กเกอร์เวลามาเล่นไม่ได้มาคนเดียวมากับครอบครัวมากับเพื่อนมากับแฟนอะไรเงี้ยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะแล้วก็มีแรงดึงดูดหลายอย่างคือค่าครองชีพไม่ได้สูงมากอาหารอร่อยโรงแรมดีอะไรเงี้ยครับอีกอย่างนึงเมื่อกี้ที่ประเด็นพูดเรื่องของประเทศไทยเป็น prime location ที่ผมเห็นด้วยอย่างมากเพราะว่าในหลายๆประเทศตอนนี้ที่โป๊กเกอร์จัดได้อยู่เนี่ยมันมีพวก travel restriction สมมติคนจีนไปไต้หวันไม่ได้อาจจะแบบบางคนต้องทำ KTA ไปเกาหลีเงี้ยเมืองไทยค่อนข้างที่จะ relax ในเรื่องนี้แล้วก็อีกหลายเชิงครับซึ่งผมว่าถ้าเกิดว่าสามารถจัดได้ก็น่าจะเป็นผลที่ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยคือจริงเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งได้มีโอกาสสัมภาษณ์โปรไทยท่านหนึ่งนะที่บอกว่าเขาพักหลังมาเนี่ยเขาไปแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆน้อยลงเพราะว่าค่าใช้จ่ายของภรรยาเขาที่ช้อปปิ้งรอระหว่างที่เขาแข่งขันเนี่ยมันเริ่มสูงกว่าค่าสมัครแล้วนะฮะดังนั้นตอนนี้เขาเริ่มพิจารณาว่าคงต้องไปน้อยแล้วแต่ว่านั่นมันคือเรื่องจริงฮะคือการไปแข่งขันโป๊กเกอร์เนี่ยมันเหมือนการไปเที่ยวจริงๆเพียงแต่ว่าบางทีผู้เข้าแข่งขันแข่งอยู่แต่ว่าครอบครัวอาจจะกำลังช้อปปิ้งอยู่ระหว่างที่รอใช่ไหมฮะคำถามเดียวกันลองถามเอมบ้างเอมเห็นอะไรในมุมนี้บ้างประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยถ้าเกิดทัวร์นาเมนต์ในบ้านเราโอ้ผมลิสต์อาชีพแบบที่มาพร้อมกับโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ได้เป็น10เลยอะใช่ป่ะหมอนวดแล้วโอ้จริงถูกป่ะที่เวกัสที่ผมยังเจอหมอนวดไทยเลยที่อยู่ในทัวร์นาเมนต์อ่ะใช่แล้วมันเป็นการขึ้นค่าแรงแบบคูณ10เลยนะเพราะว่าหมอนวดเมืองไทยตอนนี้ก็คือถ้าคุณไป1ชั่วโมงก็400ใช่ไหมฮะอันนี้คือพี่จ่ายเท่าไหร่นะนาทีละดอนครับนาทีละดอนก็คือนาทีละ40คูณ60คือ 3,000 น่ะก็คือค่าจ้างคูณ10อ่ะอันนี้คือแบบอันนี้แค่ตำแหน่งเดียวนะแล้วโป๊กเกอร์เวลาแข่งก็ต้องมีการบอร์ดแคสต์ตามมาด้วยอะไรช่างภาพใช่ปะช่างแต่งหน้าเวลาแบบวันก่อนผมเกิดนึกสนุกขึ้นมาว่าไอ้คนพากย์คอมเมนเตเตอร์ได้รายได้เท่าไหร่โอ้เขาได้วันหนึ่งแบบ 2-30,000 บาทอันนี้คือแค่เล่าแค่ได้4อย่างแล้วไม่นับแบบดีลเลอร์อีกเวกัสเนี่ยมี1,000 โต๊ะอ่ะวันหนึ่งต้องใช้ดีลเลอร์เกิน1,000 คนแน่ๆสิ่งที่ตามมากับดีลเลอร์คืออะไรก็ต้องมีโรงเรียนสอนดีลเลอร์จริงฮะใช่อันนี้เฉพาะแบบเขาเรียกว่า direct ที่สุดเลยนะเอาเฉพาะที่เราไปนั่งตรงนั้นแล้วเราเห็นอะไรบ้างเนี่ยก็คือ10อาชีพแล้วเพราะฉะนั้นผมพูดกับผู้ใหญ่บ่อยๆเลยว่าพี่ต้องแยกระหว่าง player กับอาชีพที่จะตามมารอบๆโต๊ะซึ่ง player เนี่ยผมเอาแล้วใครชนะใครแพ้ก็พูดตามตรงก็แล้วแต่สิทธิ์ของเขาใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่มันตามมาทันทีคือบอกว่าเฮ้ยอาชีพที่มาแล้วมันก็คือรายได้เข้าประเทศทันทีเลยแล้วผมว่าถ้าเรามองแบบสเกลที่ใหญ่ขึ้นนะคือตอนนี้ทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ World Series ใช่ไหมฮะแต่ผมว่าถ้าเกิดมันมีสัก destination หนึ่งในเอเชียมันใหญ่กว่าผมก็ค่อนข้างมั่นใจในประเทศไทยนะทุกคนกล้าเบทว่าสมมติมันทำแบบว่าเฮ้ยมันรวมใจกันได้แล้วไทยก็น่าจะเป็นฮอตสปอตที่สุด
ขนาดเราแค่รวมตัวกันกินเหล้าริมหาดในคืนวันพระจันทร์เต็มดวงมันยังกลายเป็นฟูลมูนปาร์ตี้เป็นปาร์ตี้ที่ทุกคนอยากมากันซึ่งมันไม่มีใครออแกไนซ์เลยด้วยนะแค่เหมือนรวมตัวกินเหล้ากันเฉยๆอะนะ ใช่ใช่ ดังนั้น แล้วทุกประเทศในเอเชียมันจะมีประวัติศาสตร์นู่นนั่นในประเทศนี้ไม่ชอบไปประเทศนั้นประเทศนั้นแต่ไทยนี่คือแบบทุกประเทศรักหมด มันก็เลยแบบผมว่ามันเป็นโอกาสมาก ซึ่งตอนนี้อันนี้เล่าแบบในฐานะคนข่าวแล้วมันก็เริ่มแบบขยับเข้าไปใกล้มากขึ้นแล้วก็เริ่มมีแบบการยกหูมาถามว่ามันเป็นยังไงบ้างว่าเฮ้ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ามันเป็นนโยบายที่ควิกวินแล้วก็เรียกว่าไม่ได้ภาษาอังกฤษคือไบพาร์ติซันน่ะไม่ได้แบบไม่ได้มีข้างไหนขั้วไหนที่มองว่าฉันไม่โอเคทุกพรรคแบบเห็นโอเคกันหมดฮะ อันนี้ผมขอเสริมนิดนึงได้ไหมจริงๆผมเห็นด้วยกับพี่เอ็มทั้งหมดเลยโดยเฉพาะเรื่อง World Series เอเชียด้วยสมมติถ้าเกิดประเทศไทยอันนี้อาจจะเป็นสเต็ปต่อไปแต่ว่าถ้าเกิดจัดได้ปุ๊บอันนี้ก็อาจจะเป็น long term goal ของเราแหละแต่จริงๆในเรื่องของการสร้างอาชีพณปัจจุบันอย่างเงี้ยผมว่ามันมีการที่เขาเรียกว่า trend future workforce ด้วยสมมุติว่าในอนาคตเราสามารถจัด World Series ในเอเชียได้จริงๆหรือว่าถึงแม้อันนี้จะถูกจัดในประเทศอื่นในเอเชียที่เขา require workforce ว่าจะเป็นmanager หรือว่าเป็น floor man หรือว่าเป็นตำแหน่งที่ใหญ่ๆในซีรีส์พวกเนี้ยครับที่มันเป็น higher pay jobs และ normal jobs อย่างเงี้ยผมว่าการที่เรา train workforce ตั้งแต่ตอนนี้ทำให้คนไทยมีโอกาสที่จะได้อาชีพดีๆในวงการนี้มากกว่าในอนาคตถ้าเกิดมีประสบการณ์ที่ดีอาจจะได้ตำแหน่งอื่นที่ส่วนใหญ่ณตอนนี้ต่างชาติเขาแบบจะมีแต่ต่างชาติอะไรเงี้ยจริงๆเพราะว่าเราไปแข่งพวกทัวร์นาเมนต์ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยบางทีเราเห็น floor manager เนี่ยมันคือแล้วก็บางทีเป็นคนเดิมด้วยคล้ายๆกับว่าจริงๆมีอยู่ไม่กี่คนในเอเชียที่เขาไว้ใจให้ทำหน้าที่นี้ซึ่งผมเชื่อว่าคนไทยพร้อมทำทันทีฮะนะฮะความจริงมีอีกขอโทษนะมีอีก2อันก็คือโค้ชคือโป๊กเกอร์มันคือศาสตร์เป็นแบบเหมือนมหาลัยวิชาหนึ่งฮะโคชชิ่งกับยุคนี้น้องๆก็คือยูทูบเบอร์ก็จะเห็นแบบวีล็อกโป๊กเกอร์แบบเต็มไปหมดแล้วเขาก็ได้รายได้ที่นอกเหนือจากการเล่นใช่ไหมแล้วก็ไปเป็นแบบแบรนด์แอมบาสเดอร์ด้วยฮะเชิญพี่เต้นครับจริงๆผมอยากเสริมช่วยตอบในมุมเพลเยอร์บ้างครับปัจจุบันไทยเพลเยอร์ครับบินไปค่าใช้จ่ายบินจองที่พักอะไรเราไปจ่ายให้ประเทศอื่นหมดลองคิดภาพกลับกันว่าถ้าสมมติเขาขับรถไปหน้าปากซอยหรือว่านั่ง BTS ไปเขาสามารถแข่งโป๊กเกอร์ในประเทศไทยได้เลยคือเพลเยอร์จะเยอะกว่าขนาดไหนก็จริงฮะผมถามเรื่องนี้กับคุณเต้นเพิ่มเติมกันละกันครับเพราะว่าอย่างประสบการณ์ผมเองเนี่ยผมไปแข่งทัวร์นาเมนต์แรกผมแข่งที่ฮานอยผมจำได้ว่าไอตัวโป๊กเกอร์รูมที่ฮานอยเนี่ยก็อยู่กลางเมืองเดินออกมาจากโป๊กเกอร์รูมเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอะเดินออกมาเหมือนอยู่จังหวัดในต่างจังหวัดบ้านเราอะเต็มที่ก็คือหาก๋วยเตี๋ยวหาเฝอกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลองนึกภาพมาแข่งในกรุงเทพนี่โอ้โหความบันเทิงมันแบบแน่นมากนี่ขนาดแค่กรุงเทพนะนี่ยังไม่นึกแบบแข่งภูเก็ตแข่งเชียงใหม่แข่งพัทยาอะไรอย่างงี้นะฮะข้อได้เปรียบอะไรบ้างของบ้านเราที่คิดว่าถ้าจัดทัวร์นาเมนต์ขึ้นมาแล้วเนี่ยชนะแบบเพื่อนบ้านทันทีเลยครับคือขอตอบว่าข้อได้เปรียบที่เห็นชัดๆเลยนะครับอาหารถูกแล้วอาหารอร่อยอย่างที่พี่ปนัสแจ้งไปก่อนหน้าค่าเดินทางโอเคแล้วเราง่ายต่อการ access เข้ามาไม่ต้องทำ KTA ไม่ต้องทำอะไรเลยผมว่าตรงนี้ก็ชนะแล้วครับรวมถึงเรื่องแบบยกตัวอย่างถ้าสมมติจัดในสถานที่ที่เป็นโรงแรมที่ connect กับรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ครับก็เดินทางสะดวกกว่าอยู่แล้วครับมาที่นี่ก็เท่ากับว่าอย่างน้อยต้นทุนการใช้ชีวิตถูกอะจะได้รวบรวมเงินมาลงซื้อbuy in นะฮะจะได้แข่งหลายๆทัวร์ไม่ต้องตอบว่าประเทศไทยก็จะได้มีรายได้แล้วใช่ใช่ใช่เสริมตรงรายได้ได้ดึงจริงๆเรื่องของภาษีเต้นอาจจะพูดอาจจะไม่ได้เคลียร์มากแต่ว่าจริงๆในกีฬาโป๊กเกอร์ด้วยความที่เป็นกีฬาที่มีค่าสมัครอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ภาษีเขาเก็บทุกคนอยู่แล้วจากค่าสมัครเพราะค่าสมัครส่วนใหญ่จะมีเขาเรียกว่ามันมีแวตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะใช่ในตัวเรกเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถทำโมเดลขึ้นมาที่รัฐบาลอาจจะได้แวตหรือว่าได้ส่วนหนึ่งของคล้ายๆ P&L ของบริษัทต่างประเทศอย่างเงี้ยมันก็เป็นการสร้างรายได้ในตัวอะไรประมาณนี้ครับมันอาจจะไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นกีฬาที่มันมีทั้งคนมันเป็น zero sum game นะแต่ว่าทุกคนได้มีโอกาส participate มันเป็นเหมือน service คล้ายๆ sport อย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่ได้ไปเก็บคนที่ต่างชาติที่เข้ามาเล่นหรือว่าคนไทยเองก็ตามแต่มันจะเก็บผ่านค่าสมัครซึ่งตอนนี้ในเอเชียในหลายๆประเทศที่เขามีการแข่งขันเขาก็ได้เบนฟิตจากตรงนี้ไปแบบ APT เงี้ยไปจัดไต้หวัน2รอบทางรัฐบาลเขาก็ได้เต็มฟรีจากเรกหลายทีอะไรประมาณนี้ครับใช่ครับซึ่งกำลังเป็นเรื่องที่สนใจจะถามต่อเหมือนกันคือเรื่องเมื่อเราไปแข่งเราได้รางวัลมันต้องเสียภาษีใช่ไหมฮะซึ่งอันเนี้ยมันเอาอย่างคุณนัทละกันแข่งมาหลายที่แล้วมันแต่ละประเทศที่ไปเนี่ยภาษีมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับอย่างที่เคยเจอมานี่เยอะสุดเท่าไหร่น้อยสุดเท่าไหร่ที่ต้องเสียคือจริงๆผมว่า
โดยเฉลี่ยด้วยความที่ประเทศไทยไม่ได้เป็นทรีตี้ของแต่ละประเทศส่วนใหญ่ก็จะไม่โดนภาษีตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่าในประเทศยุโรปหรือว่าในประเทศเอเชียหลายๆประเทศเขาก็ไม่ได้คิดภาษีจากโป๊กเกอร์เพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดประเทศเขาจัดได้เงี้ยเขาได้ภาษีจากค่าสมัครอยู่แล้ว เพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิด imbalance ในตัว economy ของโป๊กเกอร์ถูกไหมครับที่เป็น legislation ที่ผมอาจจะโดนวิโทนกันเยอะสุดก็แบบที่เต้นพูดก็อาจจะเป็นที่อเมริกาที่เวกัสอย่างเงี้ยก็สมมุติได้รายการหนึ่งจำนวนหนึ่งเขาก็จะวิเทลไว้ 30% ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถ reclaim คืนได้โดยการที่จะ prove expenditure ต่างๆ อ๋อผมจำได้แล้วถึงว่าตอนที่ผมไปแข่งที่เวกัสเนี่ยเที่ยวเนี้ยทุกคนจะบอกพี่เต้กินอะไรเก็บใบเสร็จไว้ให้หมดเลยนะหรือแบบ อันนี้เรา ค่า ก็จะ ใช้จ่าย prove ต่าง expenditure ๆ ใช่ไหมฮะ แต่ผมว่าด้วยความที่เหมือน law ในเชิงของภาษีเก็บด้วยความที่เวกัสเป็นประเทศเป็นเมืองที่คาสิโนถูกกฎหมายใช่ไหมครับดังนั้นส่วนใหญ่ภาษีเขาจะเก็บโดย GGR ซึ่งไม่ได้กินโป๊กเกอร์เรทโดยตรงดังนั้นเขาเลยอาจจะต้องมาเก็บผู้เล่นแต่สมมติถ้าเกิดประเทศไทยสามารถที่จะทำโป๊กเกอร์ซีดออกมาโดยค่อนข้าง transparent ในเชิงของจำนวนเรกที่เก็บเข้ารัฐบาลผมว่าเป็นวิธีที่ดีกว่าแทนที่จะต้องมาเก็บใบส่งใบเสร็จอะไรเพราะผู้หญิงพวกนี้ก็ควรที่จะเป็น expenditure ในประเทศเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แปลว่าถ้าพูดแบบกว้างๆอย่างเงี้ยมันมีแนวโน้มว่าแข่งในเมืองไทยสมมุติเราเป็นนักโป๊กเกอร์ต่างชาติก็อาจจะไม่ได้เสียภาษีเยอะเท่าเวลาเราไปแข่งที่อเมริกาใช่ไหมฮะ ใช่ครับแล้วที่ผมมองว่ามันก็เป็นเหมือนการเก็บภาษีจาก operator ต่างชาติที่อยู่ยังไงเขาจัดอยู่แล้วอะครับถ้าเกิดเขาไม่จัดที่ประเทศเราอาจจะไปจัดไต้หวันเกาหลีเราก็เหมือนได้แชร์ของ revenue ตรงนั้นมาในการที่มาส่งเสริมเรื่องของภาษีของประเทศเราอะไรเงี้ย อันนี้คุณเต้นมีอะไรเสริมไหมฮะเกี่ยวกับประสบการณ์การเล่นโป๊กเกอร์แล้วต้องเจอภาษีอะไรแบบนี้ มีครับก็อย่างสหรัฐครับเดี๋ยวผมจะดีเทลนิดนึงคือต้องบอกว่าเราซึ่งเป็นคนไทยนะครับเราต้องไปเปิดไอ้ฟอร์ม W8 ของสหรัฐนะครับเพื่อยื่นภาษีบุคคลสหรัฐว่าเรามีรายได้เท่าไหร่แล้วก็เน็ตกับรายจ่ายเราสุดท้ายเราถึงเคลมคืนได้ซึ่งจะบอกว่าคือผมก็ไม่ได้อยากให้ประเทศไทยยุ่งยากขนาดนี้นะเพราะมันเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้หลายคนไม่ไปเวกัสอันนี้ก็เป็น competitive edge ที่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำอีกรูปแบบหนึ่งเงี้ยมันอาจจะทำให้เรามีแบบ competitive edge มากกว่า ใช่เพราะจริงๆเราต้องดูโฟกัสอะครับว่าถ้าสมมติโฟกัสเราจะต้องการคนมาเยอะหลักหมื่นหลักแสนคนเราไปเก็บไซส์ของรอบๆดีกว่าอะไรเงี้ยครับน่าจะได้เบเนฟิตมากกว่าคล้ายๆไต้หวันนะครับเขาก็จะมีเหมือนโป๊กเกอร์คลับที่เป็น local partner ของซีรีส์ต่างประเทศอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บภาษีโดยที่จะเก็บคล้ายๆ P&L ของตัวโป๊กเกอร์เฮาส์เนี่ยปลายปีอะไรประมาณนี้มากกว่าเหมือนเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวก็เลยทำให้สินค้าในเมืองเขาเนี่ยปลอดภาษีซะแต่เขาได้จากอย่างอื่นมากกว่าอีกก็มันความจริงความฝันที่ว่ามันจะเท่า World Series of Poker มันไม่ได้ไกลมากเลยนะเพราะว่าอย่างไทเปล่าสุดที่เขาจัดในเมนอีเวนต์คือคนสมัคร 6,600 เพราะว่าของ World Series อันล่าสุดนี้มัน10,000 คนใช่ไหมฮะแค่อันนี้ไทเปแค่ประเทศเดียวอ่ะผมว่ามันแบบมันได้ลุ้นมากแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาก็รอจังหวะที่จะลดแบบว่าพยายามมีข้อยกเว้นและให้จัดให้ได้คือตอนนี้นอกจากที่เวกัสมีอีกที่นึงที่จัดก็คือ WSOP Europe ก็คือที่ Rosvadov ในเมืองปรากแต่อันนี้ผมว่าเขาคง sign agreement ระยะยาวซึ่งณตอนนี้คนไม่เยอะครับด้วยความที่มันมีเรื่องการเดินทางไปยากค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมันค่อนข้าง isolate แบบที่ปาเต้พูดว่าเดินออกมาจากเมืองนั้นไม่อยู่ในปรากนะครับอยู่นอกเมืองไม่มีอะไรเลยครับซึ่งผมว่าเขากำลังมองหา location ในเอเชียอยู่แต่ด้วยความที่ในหลายๆประเทศมันมี restriction หรือว่าข้อเสียเยอะอยู่ผมก็เลยว่าจริงๆเขาก็รออาจจะโอกาสใหม่ๆเช่นประเทศไทยอย่างเงี้ยอาจจะเป็น prime spot ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้อาจจะถามทั้งโปรเตนและปุณณัทด้วยนะฮะว่าแล้วเราเคยลองถามเพื่อนๆโปรชาวต่างชาติไหมฮะว่าเกิดเมืองไทยมีจัดขึ้นมาจริงๆเนี่ยเขาสนใจหรือเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะต่อทัวร์นาเมนต์ในบ้านเราครับอย่างเพื่อนผมจะเป็นเพื่อนเอเชียเป็นหลักซึ่งแน่นอนครับเขาบินมาไทยเที่ยวอยู่แล้วถ้าจัดหมายความว่าเราจะเพิ่มรอบให้เขาบินมาไทยเพิ่มมากขึ้นครับแต่ให้พี่มนัสตอบเพื่อนต่างประเทศฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาดีกว่าเป็นยังไงเขาสนใจที่จะมาแข่งในบ้านเราไหมฮะเขาตื่นเต้นไหมครับผมว่าหลายๆคนที่อาจจะอยู่ที่โตในยุโรปนี่นะเวลาได้มาเอเชียได้ expose ต่อสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้ก็คือเขาคงชอบอยู่เมืองไทยเพื่อนผมหลายคนที่เป็นนักแข่งอย่างเงี้ยบางทีก็อยู่เมืองไทยเป็นเบสแล้วก็ค่อยไปแข่งในประเทศหลายๆประเทศในเอเชียหรือบางคนที่เล่นในที่แบบคล้ายๆเป็นมาเก๊าเป็นหลักเงี้ยที่มันถูกกฎหมายอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเบสในไทยแล้วก็บินไปใกล้ๆซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าคนพวกนี้เขาไม่ได้อยากอยู่ที่มันเป็นโป๊กเกอร์เขาไม่ได้อยากอยู่มาเก๊าหรือเขาไม่อยากหรือว่าเขาไม่อยากอยู่เวียดนามหรือเขาอาจจะไม่อยากอยู่เกาหลีหรือเจจูอย่างเงี้ยมันก็เป็นเกาะถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมติมีการจัดในกรุงเทพหรือว่าภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยอาจจะสะดวกสำหรับคนพวกนี้เพราะผมว่าเหมือน popularity ของประเทศไทย as a living hub มันมีมากกว่าประเทศอื่นอะไรเงี้ยคือขนาดเราไม่มีทัวร์นาเมนต์จัดในบ้านเราเขายังมาอยู่ในบ้านเราเลยอ่ะ
คือถ้ามีทัวร์นี่น่าจะแบบ ใช่เพราะตอนนี้เราแค่มีคนจัดที่เป็นประเภทเพื่อนบ้านเฉยๆเขายังมาอยู่เลยถูกไหมครับ ก็จริงฮะแล้วซึ่งไอ้ที่ผมได้ยินมานี่ถูกต้องใช่ไหมฮะมีโปรหลายๆคนที่แบบเรียกว่ามีบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในประเทศไทยแบบอย่างซีเรียสเลยเนี่ย เยอะครับ เพียงเพราะว่าชอบบรรยากาศประเทศไทยโอ้โหนี่คือโอกาสที่เราไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะฮะสำหรับใครที่ทำพวกอสังหาริมทรัพย์ก็อาจจะเตรียมนะฮะหมู่บ้านหรือคอนโดโป๊กเกอร์อะไรอย่างนี้นะฮะอยู่ที่นี่แล้วก็สามารถไปแข่งโป๊กเกอร์ได้สะดวกนะฮะผมถามโปรเตนบ้างสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้จากโปรเตนแล้วก็อีกหลายๆคนที่พบเจอตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆคือเป็นโปรที่อายุน้อยมากนะฮะก็เลยอยากรู้ว่าหลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นคล้ายๆผมคืออายุมากแล้วแต่บางอันผมโชคดีผมเริ่มต้นเล่นแล้วบางคนอาจจะยังตัดสินใจอยู่ฉันเริ่มเล่นตอนนี้ทันไหมว่าสายไปหรือเปล่าช่วงอายุมันมีผลไหมต่อการเข้ามาแข่งขันโป๊กเกอร์ผมว่านิดนึงสิ่งที่ผมว่ามีผลคือการตอบสนองครับหรือว่าแบบการศึกษาสมมุติเราเป็นเด็กใช่ไหมครับเรามีแรงเราสามารถศึกษาแบบบ้าระห่ำได้เรามีเวลาเราสามารถศึกษาบ้าระห่ำได้แต่ผมยังอายุไม่ถึงผมไม่รู้ว่าถ้าสมมติผมอายุแบบ55ผมยังศึกษาแบบบ้าระห่ำได้หรือเปล่าแต่เหมือนแบบเราเด็กเราเข้าใจในเทคโนโลยีมากขึ้นอ่ะพอเวลามันมีเทคโนโลยีหรือมีแพลตฟอร์มอะไรบางอย่างมาเราก็ศึกษาแล้วเราจะเข้าใจกว่าในมุมผมนะแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าสมมติป๋าแบบเข้าใจ IT แล้วป๋าเข้าใจคอนเซปต์ป๋าจะศึกษาได้ดีกว่าผมก็ได้เพราะฉะนั้นผมตอบในมุมของเด็กครับว่าน่าจะเพราะว่าผมเป็นเด็กอยู่เลยศึกษาได้คล่องตัวคือถ้าตอบในมุมเลยผมแน่นอนผมศึกษาช้ากว่าเมื่อตัวผมเมื่อสัก20 ปีก่อนแน่ๆนะฮะแล้วก็สมมุติศึกษาได้แล้วเนี่ยก็ความจำก็จะไม่ดีเท่าฮะดังนั้นก็แปลว่าก็อาจจะมีผลต่อสไตล์การเล่นมาช่วงอายุเกี่ยวข้องไหมครับซึ่งผมเลยเห็นว่าคนที่ค่อนข้างมีอายุอะครับจะค่อนข้างเล่นไพ่ไทยหรือว่าเล่นไพ่ที่ค่อนข้างหน้าแคบคัดแต่ไพ่ดีๆแล้วก็เขายอมเสีย EV ในช็อตที่เขาเล่นไม่ค่อยเก่งแต่อย่างพวกเราวัยรุ่นใช่ไหมครับเราก็จะเล่นไพ่กว้างหน่อยตามเรนเราเข้าใจเกมเราก็เลยแบบเข้าไปแอคชั่นเยอะหน่อยผมว่าจริงๆมันคือช่วงอายุก็ส่งผลถึงสไตล์การเล่นในระดับหนึ่งครับอาจจะเรื่องของแบบสตามิน่าด้วยครับสมมติว่าคนที่มีอายุเยอะแล้วอาจจะลงรายการได้ไม่เยอะเท่าคนที่เด็กอาจจะต้องมีวันพักมีอะไรมากขึ้นอาจจะเดินทางไม่ได้บ่อยเท่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งส่วนแต่ว่าถามว่าในคนที่อายุเยอะเบนฟิตในเชิงของสุขภาพเขาก็มีแบบที่เต้นพูดเคยพูดแบบเหมือนประมาณว่าบางคนมาเล่นเพื่อที่จะแบบฝึกสมองให้แบบคนที่มีอายุแล้วโซเชียลไลฟ์ให้เจอเน็ตเวิร์กใหม่ๆกับคนแบบรุ่นใหม่อะไรเงี้ยมันก็มีข้อดีต่างกันไปผมว่าจริงๆคล้ายๆตีกอล์ฟแต่ไม่ร้อนฮะไม่ต้องตากแดดใช่ครับใช่ไหมฮะไม่ต้องปวดหลังใช่แต่บางทีปวดเหมือนกันนะฮะนั่งนานถ้านั่งผิดท่าที่อาจจะปวดกว่าอีกใช่ไหมก็จริงเอ็มแบบประสบการณ์เวลาไปเจอผู้คนตามแบบโป๊กเกอร์รูมต่างๆเจอคนหลายช่วงวัยเป็นยังไงบ้างครับผมพูดแทนคนผม40หรือ40ก็พูดแทนคนแบบวัยนี้แล้วกันมันเป็นวัยที่แบบเราก็คือถ้าเลือกได้ก็อยากเกิดช้ากว่านี้ใช่ไหมอยากเกิดแบบอยาก25มันแบบสนุกเลยอยากเล่นเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเราก็มันดันเพิ่งมาบูมตอนนี้แต่ว่าเราก็จะมองอีกแบบแล้วเราก็จะมองว่าเฮ้ยโป๊กเกอร์มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเพราะว่าส่วนมากคนวัยประมาณนี้มันการงานมันก็นิ่งแล้วอ่ะมันจะแบบเฮ้ยลาออกไปเทิร์นโปรอ่ะมันก็เรียกว่าไฮริสไปนิดนึงอะไรเงี้ยไฮสเต็กไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่ามองในมุมกลับของเราก็คือว่าเฮ้ยพอเล่นโป๊กเกอร์มันก็ทำให้เรามีวินัยตัวผมเองเนี่ยมีวินัยขึ้นเยอะเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปเล่นบางทีแพ้หรือว่าเอาง่ายๆนะสมมติเราอ่านจากข่าวตอนเนี้ยเอาแบบ possibility ที่เป็นไปได้นะผมว่าไม่เกิน maximum 10 ปีได้เล่นแน่นอนใช่ไหมผมก็ยังคิดว่าโอ้โหเรา50อ่ะเราไปนั่งกับเด็ก25เนี่ยถูกป่ะมันปู่ดอยเขายังแบบแข่งได้จนแบบซึ่งสิ่งที่ตามมาคืออะไรตั้งแต่ผมเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยออกกำลังกายมากขึ้นออกกำลังกายมากขึ้นเป็นแบบอะไรที่ทำให้เราแบบมีวินัยขึ้นเยอะมากเทียบกับสารพัดสิ่งแบบแม่บังคับแฟนบังคับเนี่ยไม่เลยเนี่ยเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยสุดๆคือจริงๆแบบเมื่อกี้ที่พี่เอ็มพูดว่าคือไม่อยากที่จะเปลี่ยนอาชีพหลักตัวเองเป็นโป๊กเกอร์จริงๆผมเห็นด้วยนะครับผมไม่เคยแนะนำให้ใครทำโป๊กเกอร์เป็นอาชีพหลักอย่างเดียวให้มองเป็นกีฬาหรือว่าเป็นอะไรที่เสริมเมนซอร์สปินคัมมากกว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดคนที่มีงานที่ดีอยู่แล้วหรือว่ามีการลงทุนหรือว่าธุรกิจที่ดีเนี่ยควรทำต่อไปแล้วก็ทำโป๊กเกอร์เป็นไซด์สปอร์ตแบบคล้ายๆที่หลายคนไปตีกอล์ฟตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะค่อนข้างที่จะดีกว่าเกี่ยวกับ mindset แล้วก็การที่เราจะอยู่ในวงการนี้ได้ sustain กว่าด้วยอะไรเงี้ยคือหมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นแบบ
professional poker player จริงๆ 100% เลยนี่มันเครียดกว่าที่คิดใช่ไหมฮะ ใช่ครับแล้วส่วนใหญ่คนที่เขาสักซีดมันก็พวกนี้เขามีการลงทุนของตัวเองอยู่แล้วครับหรือว่ามีอย่างอื่นที่เขาทำเช่นแบบอาจจะเป็นโค้ชอาจจะเป็นการลงทุนในหลายอย่างเพราะว่าโป๊กเกอร์มันเปิดโอกาสใน networking ที่ค่อนข้างดีครับโดยถ้าเวลาที่เราไปเล่นต่างประเทศก็จะมีโอกาสเยอะในการที่จะเจออะไรที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้เป็น point สำคัญกับการผลักดันเรื่องถูกกฎหมายในไทยด้วย ครับ เพราะว่าในฐานะคนที่แบบไปคุยกับผู้ใหญ่เยอะเนี่ยคือมันต้องยอมรับว่าเมืองไทยมันก็จะมีแบบความคอนเซอร์เวทีฟจัดๆอะไรเงี้ยแล้วพอมันจั่วว่าแบบโปรอ่ะเขาก็ผมรู้แหละว่ามันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ต้องเข้าใจว่าฝั่งเขาก็จะมีความแบบเฮ้ยโหลูกหลานฉันจะแบบติดการพนันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็พยายามคอนวินไปทางว่าอ๋อพี่ผมเล่นเป็นแบบฮ็อบบี้นะครับมันก็เท่ากับกอล์ฟเท่ากับเล่นกีตาร์เท่ากับอะไรเงี้ยแล้วมันก็กลับมาพัฒนาตัวเองกลับมาแบบสนุกกับมันได้ในต่างประเทศแบบคนที่ไปเล่นน่ะเวลาแข่งก็คือเนี่ยนักมีแบบเนสซิลเวอร์เป็นนักข่าวใช่ไหม385อะไรเงี้ยมีแบบนักร้องดารานักธุรกิจ CEO อะไรเงี้ยก็พยายามอธิบายให้เขาเห็นภาพว่ามันคือส่วนเป็นแบบพาร์ทไทม์ของชีวิตฮะเลือกได้โปรก็ไม่ผิดแต่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้ว่าต้องน่ากลัวขนาดนั้นว่าพอเกิดถูกกฎหมายปุ๊บแล้วเดี๋ยวคนจะแบบเฮ้ยแบบหมดตังค์กันอะไรเงี้ยฮะอย่างเอมนี่แบบฝันไว้ประมาณไหนอย่างผมนี่คือเกษียณปึ้งนี่ตะเวนแข่งเลยนะคือเหมือนแทนที่จะเที่ยวรอบโลกก็เที่ยวไปด้วยแล้วก็ลงแข่งเป็นระยะอะไรอย่างเงี้ย จองตั๋วไปด้วยกันเลยป่ะ คือผมตอนนี้ก็คือทำงานบางแผนเกษียณแล้วว่าแบบเอาง่ายๆนะยกตัวอย่างง่ายสมมติแบบเลสเซพาสซีฟอินคัมเราตอน60ใช่ปะสมมติมีสักผมตอนนี้นะเวลาเล่าให้เพื่อนฟังคือมี3เลเวลความฝันมี3ระดับถ้าพาสซีฟอินคัมแบบสักเดือนสัก 4-5 หมื่นอย่างเงี้ยผมจะไปอยู่ฮานอยเพราะว่าฮานอยแบบสมมติเรามี 40,000ก็เช่าอพาร์ตเมนต์เดือนนึงก็ 8,000 ก็อยู่ได้แล้วที่เหลือก็จ่ายบายอินวันละ1,000ก็เล่นได้แล้วแต่ถ้าเกิดช่วงนี้ดันแบบดวงดีทำงานรวยขึ้นหน่อยก็ขยับไปอยู่ไทเปแต่ถ้าวันนี้วางแผนจริงจัง โอ้ผมแบบป่าถ้าคุยกับผมเรื่องนี้เราก็ ยาวเลยฮะ ผมเห็นภาพแล้วว่าจะได้แบบเกษียณแล้วอยู่ดูแลป่าไปด้วยกัน ครับผม แปลว่าถ้าเกิดมันเกิดแบบโป๊กเกอร์มันถูกกฎหมายในเมืองไทยคุณก็ไม่ต้องไปฮานอยไปไต้หวันแล้วสิ ใช่มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตเราได้ นี่ไงคุณก็มาอยู่ในไอ้หมู่บ้านที่เดี๋ยวผมจะสร้างขึ้นเนี่ย หมู่บ้านโป๊กเกอร์เพลเยอร์วัยเกษียณ of Thailand นั่นแหละฮะแล้วก็มีโป๊กเกอร์รูมอยู่ตรงกลางด้วยไม่ต้องไปไกลด้วยฮะ ใช่ แล้วก็มีข้าวที่เหมาะสมกับวัยนะฮะเป็นแบบข้าวต้มเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ มีคนคอยพลิกตัวให้ ฮะแล้วก็นั่นแหละทำนองนั้นสำหรับท่านที่ทำธุรกิจเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะฮะฟังดูนี่มันอาจจะเกิดขึ้นจริงได้นะฮะอย่าทำเป็นเล่นไปนะฮะมาถึงเอ็มเห็นว่าจะมีโปรเจกต์ทำกับเทน่าตักด้วยเหรอครับ ใช่ครับก็เดี๋ยว จะ จะ ทำอะไร มีคือเราก็โหความจริงพี่เต้นก็เป็นหนึ่งในแบบไอดอลแล้วนะเรื่องนี้แล้วเราก็คือผมว่าชีวิตมันก็แบบว่าเราชอบทำอะไรก็คอลแลบไปเรื่อยๆเราชอบเล่นโป๊กเกอร์กับทำสื่อแล้วก็อยากทำรายการฮะแล้วเราก็รู้สึกแบบอยากเล่าว่าเฮ้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตได้นะเพื่อผลักดัน อันนี้ก็เป็นความฝันแหละตอนแรกยังคิดเลยว่าถ้าเวอร์ก็คือแบบว่าเป็นรายการที่ชื่อแบบจะตระเวนแข่งจนกระทั่งมันถูกกฎหมายในไทยอะไรเงี้ยเพื่อให้มันแบบว่าให้คนมันแบบอยากทำให้มี impact ให้มันถึงแล้วส่วนมากไม่รู้ใครเป็นเปล่าเวลาเปิดตัวว่าเราชอบเล่นโป๊กเกอร์อ่ะมันจะเหมือนมีคนที่แบบโผล่มาเต็มเลยอ่ะคุณเล่นเหมือนกันเหรอคุณเล่นเหมือนกันเหรอจริงใช่ฮะ แล้วผมว่าถ้าเกิดยิ่งพูดอย่างนี้มากขึ้นเรื่อยๆก็อาจจะแบบว่าทำให้คนรู้สึกว่า normalize การเล่นโป๊กเกอร์ว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้วก็อีกทางหนึ่งถ้าเกิดเราทำรายการมันก็อาจจะเป็นในลักษณะว่าคนเห็นโปรแต่ว่าในพาร์ทหนึ่งมันมีความเหมือนแบบมือสมัครเล่นที่เล่นเป็นแบบฮ็อบบี้ได้ครับผมเคยติดตามอยู่ครับที่พี่เอ็มเขียนในเพจ Facebook แล้วผมนั่งอ่านยาวอยู่เหมือนกันครับความเป็นนักเขียนก็เขียนไปเรื่อยบันทึกไปครับสนุกดีครับเป็นนักข่าวเขาก็จะเล่าผ่านมุมมองแล้วก็วิธีการเล่าแบบนักข่าวใช่ไหมอย่างของเต้นนี่ก็จะเป็นสายแบบประสบการณ์ที่พบมาจริงๆแล้วก็มาใช่ผมเรียวเลยครับหมายความว่าเราก็ถ่ายแบบไม่มีสคริปต์เพราะว่าโป๊กเกอร์ทำสคริปต์ไม่ได้ก็ถ่ายปล่อยไหลยาวครับแล้วเป็นยังไงเราก็เอาฟุตแบบนั้นมาตัดให้มันสนุกอีกทีนึงอันนี้ผมถามนิดนึงในฐานะที่ผมเองก็อยากทำไอ้คอนเทนต์อะไรอย่างนี้เหมือนกันเวลาที่ไปถ่ายทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันมีเรื่องมารยาท do and don't บนโต๊ะโป๊กเกอร์ไหมฮะว่าเราตั้งกล้องได้ไม่ได้อะไรยังไงจริงๆมีครับบางที่ค่อนข้างซีเรียสแบบถ้าสมมติเป็นฝั่งยุโรปหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ได้รู้จักเรา
เขาจะค่อนข้างแบบกลัวส่องไพ่หรือเปล่าหรือนู่นนี่นั่นแต่จริงๆเราพยายามเรื่องนี้มากๆครับเพราะว่าเราขอรายการเข้าไปถ่ายไงยังไงเขาสกรีนเรารอบหนึ่งอยู่แล้วว่าเราเป็นใครผมต้องพิสูจเรื่องช่องของผมว่ามีผู้ติดตามจริงนะเราทำอะไรคอนเทนต์ประมาณไหนซึ่งมันต้องผ่านกระบวนการนี้ก่อนแต่ส่วนในเอเชียครับคนส่วนมากก็จะแบบติดตามก็จะไม่ค่อยได้แบบ against อะไรมากครับ ผมมีโดนข้อหนึ่งที่ได้ยินจากทีมงานของเทนหน้าตักนี่เองนะฮะคือเวลาตั้ง GoPro ถ่ายไพ่ตัวเองบนโต๊ะโป๊กเกอร์เนี่ยครับอย่าลืมปิดจอหน้าของ GoPro นะฮะเพราะว่าเท่ากับคุณโชว์ไพ่ตัวเองให้กับเพื่อนทั้งโต๊ะได้เห็นนะฮะดังนั้นก็อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆจากโป๊กเกอร์คอนเทนต์ที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะฮะเอาละฮะจริงๆตอนนี้เรามาถึงช่วงท้ายแล้วของการพูดคุยในวันนี้นะฮะแต่ว่าผมอยากเปิดโอกาสให้กับทุกท่านที่มาร่วมรายการในงานของเราในวันนี้ได้สามารถร่วมพูดคุยด้วยได้นะครับใครมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวสามารถจะใช้วิธีอะไรฮะยกมือแล้วก็ถามดีไหมฮะส่วนคุณผู้ชมทางบ้านก็เช่นกันนะฮะสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวทีมงานเราจะรวบรวมคำถามขึ้นมาระหว่างรอคำถามให้นึกก่อนเนี่ยนะฮะผมถามข้อหนึ่งอยากทราบความเห็นของทั้ง3ท่านสมมุติว่าเราสามารถจัดโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ได้จริงๆในประเทศไทยคุณคิดว่าโลเคชันไหนเหมาะที่สุดในความเห็นของคุณแต่ละท่านเชิญเลยครับผมว่าแล้วแต่ซีรีส์ที่มาจัดคือว่าตอนนี้โป๊กเกอร์ซีรีส์มันมีหลาย buy in range สมมติว่าของระดับเอเชียพวก APT อะไรเงี้ยก็อาจต้อง cater สำหรับ mass audience ก็อาจจะเป็นที่ที่เป็นฮอลล์ใหญ่ๆอาจจะเป็น Byte Tech อาจจะเป็นแบบพวกฮอลล์ใหญ่ๆในห้างโรงแรมอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดเป็นซีรีส์แบบที่เขา cater สำหรับพวก buy in แพงๆเช่น Triton อะไรเงี้ยที่ exclusive กว่ามีคนเดินทางมาจากต่างประเทศในฝั่ง western มากกว่าก็อาจจะเป็นพวกภูเก็ตอะไรเงี้ยครับผมว่าน่าจะเหมาะเพราะส่วนใหญ่พวกนี้เขาจะต้องหาโลเคชันที่มีกิจกรรมให้คนที่ติดตามมาทำด้วยหรือว่าสำหรับนักกีฬาเองก็ตามถ้าเกิดว่าตกรอบอย่างเงี้ยมันได้มีอะไรที่แปลกใหม่ที่เขาได้ explore อะไรเงี้ยโอเคคุณเต้ล่ะครับสำหรับผมจริงๆเป็นที่ไหนก็ได้ครับเพราะเราเคยไปบ้านเขาใช่ไหมแล้วเขาพาเราไปกินนู่นนี่นั่นตานี่ตาผมแล้วที่ไหนก็ได้ที่มีแบบอาหารไทยเดี๋ยวจะพาเขามาลองสตรีทฟู้ดชื่อดังบ้านเราบ้างครับอยากจะให้เขาโดนแบบส้มตำปูปลาอะไรเงี้ยวันนี้มันแบบว่า play and eat ใช่ไหมฮะเล่นเสร็จแล้วก็มากินต่อซึ่งยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราเพิ่มบริการแบบเสิร์ฟถึงโต๊ะที่มีเมนูหลากหลายยิ่งขึ้นเนี่ยเพราะนี่มันจะเป็นปัญหาเนี่ยผมไป WSOP แล้วมันก็จะเป็นการแบบซัพพอร์ตแบบคล้ายๆแบบ local business ไปในตัวถูกไหมครับแล้วก็ซัพพอร์ตพวกฟรีฟู้ดคนไทยอาจจะมาทำ catering ในที่แข่งอะไรเงี้ยก็เป็น opportunity เข้าไปอีกอะไรเงี้ยนี่ผมเห็นโอกาสให้แบบสปอนเซอร์เป็นพวก Grab หรือพวก Line Man เลยนะฮะส่งถึงโต๊ะเลยแล้วก็ใส่เสื้อเขียวเข้ามาเลยนะฮะเป็นสปอนเซอร์ได้มีโป๊กเกอร์อีทอะไรสักอย่างครับในอเมริกาครับที่สแกนแล้วต้องใส่เลขโต๊ะและซิทที่นั่งช่วง World Series ใช่ใส่ได้เลยอ๋อเหรอฮะผมไม่ได้รู้เรื่องเลยเดี๋ยวผมก็ได้แต่พกแซนด์วิชอย่างเดียวเลยได้กินแบบอัตคัดมากนะครับก็จะมีไรเดอร์มาส่งถึงแบบซีทเราเลยครับคือเนื่องจากว่าเขาแข่งประจำเขาเลยมีธุรกิจที่มาตอบรับนะฮะเอ็มบ้างฮะ CEO ที่อเมริกาไอ้ Uber มันคือ DoorDash CEO เขาก็ชอบเล่นเขาก็แบบทำแอปเลยเข้าใจเลยเข้าใจเลยเข้าใจผมว่าผมไม่ได้ว่าเลือกอะไรแล้วกันแต่เล่าในทางปฏิบัติจริงตอนเนี้ยเหมือนว่าพวกคนที่เขาผลักดันที่คือง่ายๆว่านักการเมืองอ่ะเวลาเขาจะโปรโมทเรื่องพวกนี้เขาก็ต้องนึกถึงหน้าหนังว่ามันจะแบบออกมาประมาณไหนซึ่งตัวเนี้ยทางที่เขาจะไปก็คืออยากไปทางว่าแบบเฮ้ยมันก็ต้องระดับโลกคือนึกภาพแบบสมมติมันจะเกิดขึ้นจริงใช่ไหมมันก็ต้องเป็นนักการเมืองเวลาเขาพูดโฆษณามันก็ต้องมีสักคำหนึ่งที่เป็นคีย์เวิร์ดเขาก็พยายามบอกว่าเฮ้ยเรานี่คือเวทีเดียวแบบเหมือนระดับโลกนะเหมือนที่เคยแบบผลักดันแบบ F1 หรืออะไรพวกนี้ฮะซึ่งในทางปฏิบัติจริงมันก็มีความเป็นไปได้สูงกว่าที่อาจจะต้องเป็นกรุงเทพคือว่าเลือกอะไรที่มันแบบให้มัน attract คนและระดับโลกและเกิดให้ได้ quick win ที่สุดมันก็มี2โมเดลอีกทางหนึ่งก็คือทางแบบทางช่วยเศรษฐกิจเมืองไทยก็คือแบบไปต่างจังหวัดเพราะว่าไปต่างจังหวัดมันก็ช่วยให้แบบไปสร้างงานใช่ไหมฮะแต่คิดว่าใจเราก็เชียร์ทางแรกเพราะมันคนอยากเล่นใช่ไหมเอาให้มันอยู่ใกล้ๆเราปี2ปีเถอะอย่า10 ปีเลยฮะโอเคคราวนี้เรามาฟังคำถามจากข้างล่างมีเชิญเลยครับมีทางไหนยกมือก่อนก็ได้ฮะเชิญครับเห็นแล้วครับจะมีเจ้าหน้าที่ส่งไมค์ให้นะฮะสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่อเคนครับผมเคนเล่นโป๊กเกอร์ด้วยหรือเปล่าฮะเล่นอยู่ครับเหรอฮะเคยไปทัวร์นาเมนต์ต่างประเทศเหมือนกันไหมฮะ APT ตอนที่ไหนนะดานังครับอ๋อเคยITM เคยได้รางวัลบ้างไหมฮะได้ที่3มาครับว้าวยินดีด้วยแต่ว่าได้เป็นแบบรายการมิกซ์เกมครับมิกซ์เกมครับผม
มันเป็นยังไงฮะมิกซ์เกมผมไม่เคยเล่น เป็นโป๊กเกอร์มันมีหลาย variant ที่เราถนัดสุดคือโฮเดิมแต่จริงๆมันมีเกมอื่นเป็นเกมดรอเกมอะไรเงี้ยที่คนสมัยก่อนอาจจะนิยมกว่าอะไรอ โอย่าง เงี้ เค ย อ๋อ ซึ่งต้องเก่งนะเพราะ ก็คือต้องเข้าใจหลายกติกา ยากมากใช่ ว้าวโหอ่ะเชิญเลยครับ ไหนๆเข้าเรื่องมิกเกมแล้วผมขอถามเรื่องมิกเกมต่อไปแล้วครับก็คือผมเชื่อว่าตอนนี้ประเทศไทยอะครับคอมมูนิตี้โป๊กเกอร์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้มากขึ้นเยอะแต่ว่าผมมองว่าตอนเนี้ยทุกคนอาจจะโฟกัสที่ no limit hold'em ซึ่งตอนเนี้ยผมอยากหาคอมมูนิตี้หรือว่าอยากหาเพื่อนที่สามารถพูดคุยเรื่องพวก draw เกม start เกมอะไรแบบนี้ได้ครับคิดว่าแบบพอมีคำแนะนำไหมครับว่าแบบหาเพื่อนแบบนี้จากที่ไหนดีครับ ผมว่าด้วยการที่มันเป็นเกมที่คนไทยอาจจะยังไม่ได้รู้จักมากนี่เนาะส่วนใหญ่เราก็หาโอกาสเวลาเราไปแข่งต่างประเทศทำความรู้จักกับคนที่เล่นในทัวร์นาเมนต์เดียวกับเราอย่างเงี้ยดูว่าเขาเรียนรู้ยังไงเพราะว่ารีซอสของพวกมิกซ์เกมผมเองก็สนใจเหมือนกันเพราะผมอยากเล่นซีรีส์โบซีรีส์ผมอยากเล่นมิกซ์เกมพวกนี้ผมลองมาเยอะเหมือนกันซีรีส์นี้ไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่แต่ผมมองว่าเกมมันค่อนข้างท้าทายอีกแบบนึงครับมันเป็นส่วนใหญ่มันเป็นลิมิตเกมเนาะมันก็จะมีความคิดที่อาจจะต้องแบบค่อนข้างที่จะแอสจูหรือละเอียดกว่าเพราะทุกเบสมันมีค่ามากกว่าเกมที่เราสามารถ all in ได้เลยอะไรเงี้ยผมว่าก็โอกาสที่ดีก็อาจจะทำเน็ตเวิร์กิ่งเวลาเราไปแข่งต่างประเทศครับแล้วก็อาจจะหาคนไทยด้วยกันที่อาจจะสนใจเหมือนกันเวลาเราได้ฝึกได้เรียนรู้มันก็ intuitively เก่งไปด้วยกันอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมลองตรงนี้ให้เลยนะฮะใครสนใจเล่นมิกซ์เกมยกมือขึ้นเลยครับนะฮะแล้วเดี๋ยวแลกไลน์กันเลยนะฮะเดี๋ยวจะมองหน้าบางคนยังไม่กล้านะฮะถ้าเป็น3กองอาจจะยกเยอะเลยทันทีโอเคคุณเต้นมีคำแนะนำไหมฮะเรื่องนี้ จริงๆสำหรับเกมนี้ผมเองก็ไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามีบางประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยครับที่เขาค่อนข้างดังเรื่อง mix game ซึ่งถ้าจะแนะนำก็ถ้าเจอหน้าคนญี่ปุ่นก็เข้าไปถามได้ อ๋อคนญี่ปุ่นชอบเหรอฮะ ครับ อย่างนี้แปลว่าถ้าเกิดไปพวกโป๊กเกอร์รูมในโตเกียวอะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีมิกซ์เกมให้เลือกเล่น อาจจะมี mix game เป็นทัวร์นาเมนต์เลยครับ อ๋อเคยไปไหมฮะเคยลองไปเล่นทัวร์นาเมนต์ในญี่ปุ่นดูบ้างไหมฮะ ญี่ปุ่นยังเลยครับผม ลองไปดูนะฮะเผื่อจะมีขอบคุณมากนะครับขอให้ได้มีเพื่อนตั้งคอมมูนิตี้ใหม่ขึ้นมานะครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอเชิญคำถามข้อต่อไปครับมีใครเชิญครับทางนี้ฮะ คือในคอมมูนิตี้พวกเราเนี่ยครับจะผลักดันให้มันถูกกฎหมายยังไงอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีวิธีการเตรียมการในการแบบพัฒนาโป๊กเกอร์ไทยยังไงอะครับอย่างเช่นการจัดสโมสรสมมติโป๊กเกอร์เนี่ยคือปกติแต่ละคนเนี่ยเขาก็ศึกษากันเองใช่ไหมครับแต่ว่ากีฬาต่างๆเนี่ยอย่างเช่นแบบสมมติบาสเกตบอลฟุตบอลหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีสโมสรเป็นของตัวเองผมก็เลยอยากรู้ว่าแบบเรามีแผนผลักดันการพัฒนาโป๊กเกอร์ไทยยังไงอย่างเช่นแบบการฝึกดิวเลอร์ในอนาคตหรือการพัฒนาตัวบุคคลพัฒนาสโมสรต่างๆในไทยอะไรเงี้ยครับผม คือผมว่ามันมีหลายปัจจัยที่กว่าที่จะผลักดันที่เราต้องทำให้ถูกก่อนการฝึกดีลเลอร์การพัฒนาตัวเองนี่มันเป็นเฟสที่ตามมาผมว่าเฟสแรกคือเราต้องมี public acceptance ที่ดีก่อนก็คืออาจจะต้อง grow awareness ว่าโป๊กเกอร์มันไม่ใช่การพนันนะมันเป็นเกมใช้สกิลถูกไหมครับในเชิงของภาครัฐหรือว่าในภาคของการที่ทำให้มัน feasible ในการจัดอย่างเงี้ยมันก็จะต้องอยู่ที่เราหาจุดลงตัวในการของว่าหา benefits เข้าประเทศแล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันถูกระบบอะครับซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการคิดว่าทำยังไงมันถึงจะบาลานซ์ออกมาทุกฝ่ายสำหรับในมุมมองของผู้เล่นทั้งของ operator ทั้งของประเทศเราอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยครับในมุมมองผม คือผมเชื่อคล้ายๆคุณปุณณัทนะผมว่าที่สำคัญมันเป็นเรื่องขั้นตอนทางกฎหมายซึ่งอันเนี้ยมันคือพวกเราอาจจะได้แค่ส่งเสียงดังๆ แล้วก็ให้คนที่เขาเกี่ยวข้อง ให้เขาพิจารณาอีกที นักการเมืองทั้งหลายนี่แหละใช่ไหม ผมเปรียบเทียบกันทำให้เมืองไทยถูกกฎหมายอ่ะเหมือนเวลาเราเล่นทัวร์นาเมนต์อ่ะเช้าวันที่เต็นท์จะสมมติคืนนั้นได้แชมป์อ่ะเช้าวันนั้นเต็นท์ก็ไม่รู้หรอกถูกปะคือเหมือนว่าคือเมืองไทยมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเหมือนบทที่เราจะรันดีฟอ่ะเดี๋ยวมันดีฟเองแต่ผมว่าด้วยความที่จริงๆคนก็เริ่ม aware แล้วแหละว่าการจัดโป๊กเกอร์ซีรีส์มันมี benefit ต่อประเทศเยอะแล้วผมว่าตอนนี้เขาอาจจะพิจารณาอยู่ก็ต้องลุ้นกันครับแต่ว่ามันความจริงมันใกล้จากสัญญาณที่เราตามข่าวเพราะเราเป็นนักข่าวมันมีความแบบใกล้มากๆแล้วแต่ในทางฝั่งของพวกเราเนี่ยผมว่าการรวมตัวกันอย่างเงี้ยดีแล้วฮะหมายถึงว่าแบบพยายามแบบรวมกลุ่มกันไว้ให้คนเห็นแบบว่าเห็นหน้าว่าเฮ้ยอ๋อมันจับต้องได้นี่คือคอมมูนิตี้ชุมชนจริงๆแล้วเดี๋ยวถึงจุดหนึ่งพอมันแบบรันดีฟมันก็จะรันของดีฟของมันผมค่อนข้างใจว่าค่อนข้างมั่นใจผมไม่ค่อยห่วงเรื่องการเทรนดีลเลอร์นะฮะผมเชื่อว่าจัดแข่งได้เมื่อไหร่จะมีดีลเลอร์ที่โคตรเก่งผุดขึ้นมาทันทีนะเพราะว่าเขาน่าจะเทรนกันบ่อยอยู่ครับมีคำถามต่อไปไหมครับเชิญเลยครับเชิญครับถามเสริมอีกนิดเดียวก็ได้ค่ะที่ปาเต้พูดเรื่องดีลเลอร์ต่อไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า
แปลว่าจริงๆเราถ้าเกิดเรามีจัดขึ้นมาเนี่ยเราก็น่าจะต้องมีโรงเรียนสอนดีลเลอร์ในไทยถูกต้องไหมคะเพราะว่าอย่างต่างประเทศอย่างอเมริกาเขาก็จะมีสอบ certificate สอบอะไรเนาะเพื่อมาเป็นดีลเลอร์ก็น่าจะต้องมีอย่างจริงจังถูกต้องไหมคะ แน่นอนครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่ามันถูก legalize แล้วก็อาจจะต้องมีคล้ายๆกีฬาอื่นคือเป็นสมาคมโป๊กเกอร์แห่งประเทศไทยอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นในเชิงของการดูแลว่าจะเป็นทรัพยากรผู้คนอาจจะเป็นเรื่องการเทรนดีลเลอร์อะไรก็ตามมาหรือว่าหลายๆซีรีส์มันจัดที่ไทยอย่างเงี้ยสมมติว่าเป็น APT เขาอาจจะมีกลุ่มดีลเลอร์ของเขาอยู่แล้วแต่เขาอาจจะต้องพัฒนา local workforce ของเราเพื่อที่จะปรับให้เขาใช้จ่ายน้อยลงสมมติว่าเขาต้องบินดีลเลอร์ข้ามมาหมดเงี้ยมันอาจจะแพงถูกไหมครับดังนั้นผมว่าพวกนี้เขาก็มี incentive ที่จะมาช่วยเทรนดีลเลอร์เราเหมือนกันมันก็เป็นคล้ายๆเป็น mutually beneficial relationship อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างที่บอกแล้วผมค่อนข้างมั่นใจฝีมือดีลเลอร์คนไทยจริงๆนะฮะคือตอนนี้อาจจะทำในเมืองไทยไม่ได้แต่เชื่อว่าในคาสิโนรอบๆประเทศเราเนี่ยนะครับก็เขาไปฝึกไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะมากมายคืออย่างไป WSOP เที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเราเจอประสบการณ์คล้ายกันคือดีลเลอร์มีเปอร์เซ็นต์ที่แย่มากๆเนี่ยอยู่เยอะมากเหมือนเขาเองก็เทรนไม่ทันใช่ไหมที่เวกัสเพราะมันต้องใช้เยอะใช่ไหมโต๊ะมันเยอะเกินนะฮะซึ่งแล้วผมค่อนข้างมั่นใจในเรื่องเซนส์เรื่องนี้ของคนไทยฮะเรามีเซนส์แห่งการบริการเซนส์แห่งการคำนวณตัวเลขเซนส์เกี่ยวกับไพ่เนี่ยผมว่าเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะเราจะไว ไม่ มา มี ก ประเทศไหนในโลกที่งานศพแล้วเล่นไพ่กำลังแต่งงาน ใช่ครับ มี ใช่ครับ ไทยประเทศเดียว ฮะก็ยอมมาเถอะฮะยอมรับกันมาฮะทุกท่านเคยแอบเล่นไพ่ในห้องเรียนนะฮะตอนสมัยเรียนนะฮะ แต่เอาจริงๆคือว่าผมว่าฉากสำคัญคือ Official Tournament แรกที่มันจัดแบบมีโลโก้ของภาครัฐหรือสมาคมสักอัน ซึ่งตอนนี้เขาก็คุยกันอยู่มันจะมีทางไหนที่แบบมันอาจจะเทียบเคียงกับ Bridge ที่ ใช่ ไพ่ Bridge ที่แบบ Bridge ตอนนี้ นี่ก็แข่ง มันก็จะมี ได้ RBSC อืม โปโลคับเขาก็เคยจัดแล้วอะไรเงี้ย ครับ ซึ่งจะเห็นว่าเอาแค่สมมติถ่ายภาพไอการเล่นไพ่บิดกับโป๊กเกอร์มันคือเท่ากันเลยนะ นั่งล้อมวงแล้วมีไพ่อยู่ในมือ ก็นั่งภาพเดียวกันนะมันก็แค่ว่าไปปรับโครงสร้างยังไงเชื่อว่าเดี๋ยวพอมีภาพนั้นปุ๊บทุกอย่างมันจะตามไปเองมันคือ first tournament แบบ official แต่เมื่อกี้คำถามเมื่อกี้น่าสนใจตรงที่ว่าแปลว่าท่านที่ถามนี่คือสนใจเป็นดีลเลอร์อย่างนี้หรือเปล่าฮะชอบใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็จริงนะคือบางคนเนี่ยสนใจในโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์เนี่ยแต่ไม่ได้อยากจะเป็นนักเล่นนะฮะเพราะว่าจริงๆการเป็นดีลเลอร์ถ้าเกิดการแข่งขันมันมีเป็นประจำจริงมันก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะฮะแล้วก็จริงๆก็ทำงานในห้องแอร์ตลอดเวลานั่งโต๊ะนะฮะไม่ต้องตากแดดด้วยนะฮะ ใช่อันนี้ในทางจริงจังคือต้องใช้คำว่า economy of poker มันไม่ใช่แค่ player จริงๆแบบอย่างเราอาจจะอยากเป็นนักพากย์ก็ได้ป๋าถึงจริงๆอาจจะเป็นนักพากย์ไปวันหนึ่งอะไรเงี้ยแบบก็ไม่ผมอยากเป็นแชมป์ฮะ มีคำถามต่อไปไหมครับเชิญเลยครับเชิญครับขอไมโครโฟนให้ ขอก่อนได้ไหมครับ โทษทีครับผมไม่เห็นครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับผมชื่อนิวนะครับก็จริงๆแล้วผมเป็นคนหมักล้อม โอ้โห ที่เขาพูดถึงว่าหมักล้อมมันเกี่ยวกับโป๊กเกอร์ยังไง ใช่ แล้วก็อีกมุมนึงผมเข้าใจว่าโป๊กเกอร์เนี่ยคือผมก็ชอบแล้วผมก็เล่นมันนะครับแต่ผมมองว่าการที่เราจะผลักดันคือพอยต์หลักของวันเนี้ยที่ผมมาตั้งใจมาวันเนี้ยพอยต์หลักการที่มันจะเป็นกีฬาได้ยังไงครับเหมือนที่พี่เอ็มบอกว่าบิดนะครับเขาใช้อุปกรณ์เดียวกับเราแต่ทำไมเขาเป็นกีฬาได้นะครับหรืออีกมุมนึงครับผมก็เคยเห็นพี่เต้นครับก็มีโอกาสไปคุยกับเขาเรียกว่าสมาคมกีฬาที่เกิดใหม่ที่เด็กกำลังนิยมก็คือ e-sport นั่นเองก็มีโอกาสได้ไปเข้าพบก็อาจจะมีการคุยเรื่องนี้นะครับผมก็มีโอกาสคุยกับท่านนายกเขาก็ได้แนวคิดอะไรบางอย่างการจะทำให้มันเป็นกีฬามันก็ต้องเป็นกีฬาก่อนแล้วมันจะเป็นกีฬายังไงครับให้ผมก็จริงๆผมทำไมล์แมปไว้หมดเลยครับว่าเราจะชนะเกมนี้ยังไงว้าวเอาทฤษฎีหมักล้อมเนี่ยมาใช้แล้วครับ ครับล้อมนักการเมืองไว้ทั้งหมดอันนี้ก็มีเสิร์ชนิดนึงหรือเปล่าอันนี้นิดนึงบิดเนี่ยถ้าคุณได้รางวัลเนี่ยคุณสามารถเข้าโควต้ามหาวิทยาลัยได้จุฬาธรรมศาสตร์เกษตรได้น่าสนใจมากแปลว่าต่อไปถ้าเป็นนักโป๊กเกอร์อาจจะมีโควต้าเข้าเรียนมหาวิทยาลัยได้โดยที่วิธีการง่ายที่สุดครับอันนี้ผมเสนอตรงนี้พูดได้เลยครับเลยครับเราต้องทำเป็นกีฬาก่อนและนำกีฬาเนี้ยที่ชื่อว่าโป๊กเกอร์เป็นกีฬาสาธิตให้ได้ต้องไปดูกฎระเบียบทีหนึ่งว่า3ปีหรือ5ปีเขาจะให้บรรจุประจำแล้วการแข่งกีฬาเหล่านั้นเขาจะปฏิเสธเราไม่ได้ว่าเราไม่ใช่กีฬาและเมื่อมันเป็นกีฬาแล้วเราจะจัดทัวร์นาเมนต์ต่อไปได้ในอนาคตครับเชิญฮะคุณเต้นฮะเห็นจะไม่ใช่ครับเมื่อกี้ผมจะบอกว่าสุดยอดเลยครับใช่ไหมฮะผมว่าต้องปรบมือให้นะฮะขอบคุณครับชอบ
เวลาเราตอบคุณแม่ว่าระหว่างที่คุณแม่เปิดมาเห็นเราไม่อ่านหนังสือเรากำลังซ้อมเปิดชาร์ต GTO ดูผมกำลังเตรียมที่จะได้รับโควต้าช้างเผือกฮะเพื่อเข้าโรงเรียนด้วยสาขาโป๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยดีฮะเห็นความหวังของเยาวชน อันนี้เล่าที่ไหนเคยแบบนี่ก็ตะเวนคอนวินแบบผู้ใหญ่ใช่ไหมฮะว่ามันอธิบายยังไงอะไรเงี้ยฮะก็ทางหนึ่งคือกีฬาอีกทางหนึ่งที่แบบเวลาไปบอกว่ากีฬาเขาก็จะสวนมาเรื่องแบบเฮ้ยกีฬามันก็ต้องมีวิ่งมีอะไรงี้สิอะไรเงี้ยแล้วก็อีกทางก็บอกว่าเกมทักษะอันนี้คือเกมทักษะซึ่งเกมเนี้ยมันพัฒนาได้ไม่สิ้นสุดคือมันมีแบบอย่างกอล์ฟอย่างเงี้ยคุณก็เรียนจนแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆจนแฮนดิแคปมันต่ำลงเกมเนี้ยก็เหมือนกันก็เหมือนแบบหมากรุกที่แบบสามารถพัฒนาตัวเองได้ไม่สิ้นสุดแล้วก็พยายามบอกเขาว่าเฮ้ยทั้งหมดเนี้ยในจักรวาลของอีโคซิสเต็มโป๊กเกอร์เนี่ยวินกันทุกคนเลยนะไม่ได้มีใครแบบเสียหายในการที่จะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นเหมือนเวลามันมีแบบ e-sport แล้วมีกอล์ฟแล้วอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็ทำให้ทุกคนแบบว่า better off กันหมดเงี้ยฮะอันนี้แชร์ประสบการณ์ที่เคยไปแบบคอนวินเขาคือจริงๆเรื่องของการเป็นกีฬาสาธิตนี่คือจริงๆโป๊กเกอร์ในระดับนานาชาติเขาถือว่าเป็น brain sport อยู่แล้วครับซึ่งดังนั้นถ้าเกิดว่าจะให้ประเทศไทยมองเป็นกีฬามันอยู่ที่ perception ของพวกคน authority ทั้งนั้นเลยซึ่งถามว่าทำไมโป๊กเกอร์ถึงเป็นกีฬาเพราะว่ามีการจัดแข่งขันที่เป็นที่ยอมรับมาเป็นระยะเวลานานคนที่อยู่เป็นท็อปของเกมถ้าเกิดเป็นการพนันคนที่ชนะมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆถูกไหมครับแต่หลายๆคนที่เป็นโปรมาเนื่องนานอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะ sustain level of achievement ตัวเองได้แสดงว่ามันเป็นเกมที่มีความสามารถเข้ามาเกี่ยวอะไรซึ่งอันนี้ผมเคยได้ยินผมไม่แน่ใจนะครับโปรสักท่านหนึ่งแล้วบอกผมแล้วผมเชื่อว่าเป็นคำที่เข้าใจง่ายมากคือมันมีคำว่าโปรโป๊กเกอร์มันมีคำว่านักกีฬาโป๊กเกอร์อาชีพแต่ว่ามันจะไม่มีคำว่านักป๊อกเด้งมืออาชีพหรือว่าโปรป๊อกเด้งมันไม่มีการจัดลำดับThailand อะไรนะฮะ most income ป๊อกเด้งทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั่นคือการพนัน 100% แต่โป๊กเกอร์ไม่ใช่นะครับเรามีเวลาเหลืออีกสักหนึ่งคำถามฮะคงให้กับท่านผู้มีเกียรติท่านนี้นะครับขอไมโครโฟนฮะแถวที่3ด้านนี้ครับเชิญเลยครับครับสวัสดีครับชื่ออ๋องนะครับครับเล่นไหมฮะเป็นนักโป๊กเกอร์ไหมฮะก็เล่นแล้วศึกษาตามโปรเตนมาประมาณ2 ปีกว่าแล้วครับครับผมแต่ว่ามีอันหนึ่งที่อยากทราบแล้วก็อยากรู้จริงๆครับอยากทราบว่าจะไปอ่านเรื่องกฎกติกาที่มัน 100% นะครับได้ที่ไหนสมมติว่าถ้ามีแล้วส่วนใหญ่ที่ผมรู้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษจริงๆอันนี้ผมขอตอบนิดนึงครับว่าแต่ละที่กติกาไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ผมเคยเจอพี่บางที่พอมันหมดแล้วเหลือไม่พอแอนตี้หรือบิ๊กไลน์เขาจะลงแอนตี้เฟิร์สบางที่บิ๊กไลน์เฟิร์สซึ่งจะบอกว่าไอ้กฎพวกนี้ครับมันอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์นั้นเขาเขียนรูออกมาแต่โดยแบบ 95% ไม่ได้ต่างมันจะต่างโดยรายละเอียดนิดนึงครับก็จะต่างกันแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับมากกว่าครับหมายความว่าต่อให้เป็น no limit hold'em ในแต่ละที่ก็อาจจะมีกติกาที่รายละเอียดแตกต่างกันอย่างนี้เหรอฮะใช่ครับแต่มันจะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยการคอการหมอมันเป็นแบบสมมุติแบบชิปเหลือช็อตมากๆเหลือจ่ายพอแค่แอนเต้หรือบิ๊กไลน์บางที่ก็จะเป็นแอนเต้เฟิร์สบางที่จะเป็นบิ๊กไลน์เฟิร์สแบบแค่นิดเดียวเองครับเข้าใจแต่ว่าถ้าเป็นกติกาแบบโดยทั่วไปกว้างๆเนี่ยหาอ่านได้ไหมฮะที่เป็นภาษาไทยผมว่าค่อนข้างยากนิดนึงนะเพราะว่าถ้าสมมติจะเอาละเอียดจริงๆต้องอ่านตามแบบคู่มือของทัวร์นาเมนต์นั้นๆในต่างประเทศเขาจะมีไกด์บุ๊กอย่าง APT อย่างเงี้ยครับน่าจะมีต้องดาวน์โหลดมาอ่านครับเมื่อกี้ปุณณัฐจะเสริมส่วนใหญ่กฎมันก็จะเป็นเรื่องของเรื่องย่อยมากกว่าเรื่อง ethical มากกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบ rules โดยทั่วไปกติกาส่วนใหญ่มัน universal ครับโอเคซึ่งก็เลยแปลว่าอันนี้ก็เป็นพื้นที่ให้กับบรรดาคอนเทนต์ครีเอเตอร์ทั้งหลายที่ดูอยู่นะฮะอาจจะรวมถึงเทหน้าตากด้วยก็ได้นะฮะว่าประเทศไทยต้องการอธิบายกติกาการเล่นเอาเริ่มจาก No Limit Hold'em นี่ก่อนก็ได้เพราะเล่นกันเยอะเนี่ยนะครับเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายใช่ไหมฮะนะฮะใช่ไหมนั่นคือสิ่งที่ต้องการนะฮะโอเคเดี๋ยวจะพยายามนะฮะทำออกมาให้ดาวน์โหลดกันได้อย่างง่ายดายอ่านได้หรือทำออกมาเป็นวิดีโอให้ดูเลยก็ได้นะฮะซึ่งระหว่างนี้มันจะมีบางคลิปของช่องปาเต้ทอล์กที่อธิบายไว้ในระดับหนึ่งนะฮะอาจจะมาผิดบ้างถูกบ้างแต่ว่าพอจะเริ่มต้นได้นะครับก็ลองดูกันแล้วกันนะฮะก็วันนี้ก็ถือได้ว่าเราได้พูดคุยกันแบบโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะว่าเรานั่งคุยกันเรื่องโป๊กเกอร์ได้ซีเรียสเป็นเวลาแบบเกือบ2 ชั่วโมงนะแบบเท่มากนะดูเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากก็สุดท้ายนี้เลยอยากให้ทั้ง3ท่านอาจจะมีอะไรอยากจะฝากไว้ให้กับคอมมูนิตี้โป๊กเกอร์ในประเทศไทยหรือบางท่านอาจจะอยากฝากไปถึงผู้ที่มีอำนาจที่จะขับเคลื่อนให้ทัวร์นาเมนต์โป๊กเกอร์มันถูกกฎหมายในเมืองไทยได้อันนี้ก็เชิญเลยครับเอมน่าจะคิดเร็วสุดฮะให้เอมก่อนฮะให้อีก2ท่านคิดก่อนยืมคำพี่เจมส์ชวนะเลยฮะ
ขอให้ทั้งทุกคนแล้วก็ขอให้คอมมูนิตี้ไทยรันกู๊ดฮะ โอเค เพราะว่าผมว่ามันก็จะมีมิชชั่นของแต่ละคนที่อยากแข่งอยากฝึกตัวเองใช่ไหมฮะอยากเริ่มจากทัวร์เล็กๆ10 เหรียญ20 เหรียญก่อนหรือบางคนเนี่ยฝันใหญ่อยากไปแบบไททันอะไรเงี้ยแบบอันนั้นคือ personal journey แต่มันก็จะมี journey ของชุมชนนี้อยู่ที่อยากให้มันแบบผมว่ามันก็น่าหงุดหงิดนะทำไมเราแค่อยากเล่นเกมเนี้ยแล้วทำไมเราต้องบินไปแบบ3 ชั่วโมงไปอีกประเทศวะมันก็น่าหงุดหงิดแล้วผมว่าทุกคนก็มีความฝันที่มันแบบ simple มากก็คืออยากเล่นเกมที่เรารักให้มันรู้สึกแบบปกติไม่ต้องกังวลอะไรแล้วก็มันก็กลับมาเรื่องชีวิตเราด้วยว่าเราก็แค่อยากแบบบางวันเลิกงานเครียดๆปุ๊บก็แค่อยากไปเล่นหรือก็แค่อยากเล่นโดยที่ก็กลับมาหาภรรยากลับมาหาพ่อแม่ได้ไม่ได้ต้องแบบหายไปแบบ2 วีค 2 เดือนอะไรเงี้ยก็คิดว่าให้กำลังใจทุกคนแล้วก็อยากให้รวมตัวกันเหนียวแน่นไว้ครับ คุณเต้นนะครับ ถ้าให้ผมฝากเพราะในฐานะที่ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งใช่ไหมครับใน YouTube ผมอยากฝากเรื่องหลายๆคนที่เข้ามาในวงการโป๊กเกอร์เนี่ยจะบางคนโดยเฉพาะคนเล่นใหม่ๆครับจะไม่ค่อยศึกษาไม่ว่าจะเป็นกติกาศึกษาเซจี้ศึกษาอะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้เรามีโอกาสแบบเสียเงินหรือมีโอกาสไม่ชอบเกมนี้ไปเลยด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเล่นยังไงเราโดนout of turn หรือเปล่าหรือแม้แต่แบบเฮ้ยเราคำนวณเลขถูกหรือเปล่าครับผมอยากให้ศึกษาเยอะๆพอเข้ามาก่อนที่คุณจะแบบเข้าไปเกมแรกเลยคุณควรอ่านกติกาศึกษาวิธีการเล่นหรือศึกษาเซจี้ครับในฐานะที่ผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็อยากให้ทุกคนศึกษาจริงๆเพราะไม่ใช่ว่าเห็นว่าคลิปผมเล่นแล้วเฮ้ยผมประสบความสำเร็จหรือผมไม่ประสบความสำเร็จเฮ้ยอันนี้ผมต้องทำแบบนี้แล้วคิดว่าแค่สปอตเดียวอ่ะฉันจะทำแบบนี้แต่ว่าในก่อนหน้าคุณไม่ได้ศึกษาอะไรเลยครับเลยอยากให้กลับไปศึกษาพัฒนาเรื่องสกิลตรงนี้เยอะๆครับดูช่องคุณเต้นฮะ ฝากด้วยนะครับ ให้ความรู้ เต้น ตลอดเวลานะฮะเชิญปุณณัฐครับ ครับคือจริงๆสำหรับผู้เล่นที่อาจจะสนใจในกีฬานี้หรือว่าคนมือใหม่เนี่ยคือไม่อยากให้เข้ามาเล่นโป๊กเกอร์เพราะคิดว่าโป๊กเกอร์ทำให้ฉันรวยอยากให้เข้ามาเล่นโป๊กเกอร์โดยมีเหตุผลที่ถูกต้องเช่นอยากที่จะเก่งขึ้นอยากที่จะพัฒนาความคิด อยากที่จะฝึกหรือว่าเล่นโป๊กเกอร์เพราะชอบโป๊กเกอร์จริงๆคนเราถ้าเกิดเราจะทำอะไรมันต้องชอบก่อนนะครับถูกไหมจริงๆประเทศไทยอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างคิดว่าดีมากในสังคมโป๊กเกอร์คือทุกคนสปอร์ตกันจริงๆเวลาไปเล่นพวก APT หรือว่า World Series ที่ป่าก็เห็นค่อนข้างชัดว่าเราเหมือนสปอร์ตกันจริงๆอาจจะมีประเทศอื่นที่เกาะกลุ่มกันแต่ของเราไม่ใช่ดังนั้นผมคิดว่าสำหรับคนที่อาจจะเดินทางแข่งอยู่แล้วหรือคนที่อยากที่จะมาร่วมมาแข่งก็คือแบบอย่ากลัวคือเข้ามาเล่นด้วยกันเลยเพราะว่ามันมีคอมมูนิตี้ที่ดีมากๆที่เป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วครับแค่อยากที่จะฟอสเตอร์และโกรให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ให้หลายๆคนคอมเพทิทีฟมากขึ้นในอารีนาของต่างประเทศครับขอบคุณครับโอเคฮะก็เราก็คงจะร่วมกันฮะลุ้นด้วยกันไปนะครับว่าให้วงการโป๊กเกอร์ของเรารันกู๊ดแล้วก็ฝันไว้ว่าสักวันหนึ่งเรามาเจอกันพูดคุยกันอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เดินไปแข่งที่โต๊ะใกล้ๆนี่เลยแล้วก็คืนนี้ก็กลับบ้านไปพรุ่งนี้เช้าตื่นไปทำงานได้ตามปกตินะฮะแล้วก็เชื่อว่าฝันนั้นใกล้จะเป็นจริงเต็มทีแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับแขกรับเชิญทั้ง3ท่านของเราด้วยนะครับ